เรียนมาคำหนึ่งครับ 능. หนึ่ง 오늘 인사하는 거 하나 배웠습니다. วันนี้ได้เรียนรู้การทักทายมาคำหนึ่งครับ 전에는 좀 멀리만 느껴졌던 이제 태국인데요. ประเทศไทยเนี่ยในแต่ก่อนคิดว่าเป็นประเทศที่อยู่ไกลเท่านั้นครับ 여러분들과 이렇게 하나님 말씀을 나누는 동안 마음이 많이 가까워진 것 같고 แต่ในช่วงเวลาที่ได้แบ่งปันพระคำของพระเจ้ากับทุกท่านก็ได้รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ 또 태국에 대해서도 좀 마음에서 많이 가까워진 것 같습니다. แล้วรู้สึกว่ากับประเทศไทยเองรู้สึกว่ามันใกล้ชิดขึ้นในจิตใจนะครับ 오늘 오전에는 여호수아 2장 말씀 보겠습니다. ในเช้าวันนี้จะดูในพระคำโยชูวาบทที่2นะครับ 2장 15절부터 24절에 있는 말씀까지 읽겠습니다. ในบทที่2ตั้งแต่ข้อที่15จนถึงข้อที่24นะครับในพระคำโยชูวาบทที่2ตั้งแต่ข้อที่15จนถึงข้อที่24ครับแล้วนางจึงเอาเชือกหย่อนเขาทั้งสองลงทางหน้าต่างเพราะบ้านของนางตั้งอยู่ที่กำแพงเมืองนางอาศัยอยู่ในกำแพงนางจึงบอกเขาว่าจงขึ้นไปบนภูเขาด้วยเกรงว่าผู้ที่ไล่ตามจะพบเข้าจงซ่อนตัวอยู่3 วันจนกว่าผู้ที่ไล่ตามจะกลับแล้วจึงค่อยออกเดินต่อไปชายนั้นจึงพูดกับนางว่าฝ่ายเราจะไม่ให้ผิดคำสาบานซึ่งเจ้าได้ให้เราสาบานนั้นดูเถิดเมื่อเรายกเข้ามาในแผ่นดินนี้เจ้าจงเอาด้ายแดงนี้ผูกไว้ที่หน้าต่างซึ่งเจ้าหย่อนเราลงไปนั้นแล้วเจ้าจงรวบรวมบิดามารดาพี่น้องและครัวเรือนของบิดาทั้งสิ้นเข้ามาไว้ในบ้านถ้ามีผู้ใดออกไปที่ถนนนอกประตูบ้านที่เขาต้องตายนั้นเขาเองก็รับผิดชอบฝ่ายเราไม่มีความผิดแต่ถ้ามีคนหนึ่งคนใดยกมือขึ้นทำร้ายผู้ใดที่อยู่กับเจ้าในเรือนที่เขาตายนั้นเราจะรับผิดแต่ถ้าเจ้าแพร่งพรายธุรกิจของเราแก่ผู้ใดเราก็พ้นจากคำซึ่งเจ้าให้เราสาบานไว้นั้นนางจึงกล่าวว่าให้เป็นไปตามคำของท่านเถิดแล้วนางก็ส่งคนทั้งสองนั้นไปเขาก็ไปนางจึงเอาด้ายแดงผูกไว้ที่หน้าต่างคนทั้งสองออกไปแล้วปีนขึ้นไปบนภูเขาพักอยู่ที่นั่น3 วันจนผู้ที่ไล่ตามกลับเพราะได้ค้นหาอยู่ตลอดทางก็ไม่พบชายทั้งสองก็ลงจากภูเขาอีกและข้ามไปหาโยชูวาบุตรนูนแล้วเล่าเหตุการณ์ซึ่งเกิดแก่ตนให้ฟังและเขากล่าวกับโยชูวาว่าพระเจ้าทรงมอบแผ่นดินนั้นทั้งหมดไว้ในมือของเราแน่นอนแล้วและยิ่งกว่านั้นอีกชาวบ้านชาวเมืองในแผ่นดินนี้ก็มีใจคลั่นข้ามไปเพราะเราเป็นเหตุ 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ 올해 한국에서도 여전히 이렇게 월드 캠프가 있었습니다. ในปีนี้เองที่ประเทศเกาหลีก็ได้จัดเวิร์คแคมป์ครับ 이번에 월드 캠프의 아르헨티나에서는 이제 우리 교회 장로님 한 분이 오셨습니다. ครั้งนี้ที่เวิร์คแคมป์เนี่ยก็ได้มีผู้ปกครองท่านหนึ่งครับจากอาร์เจนตินาได้เข้าร่วมครับ 이제 해마다 이제 모시고 오는 분들이 다른데 จริงๆทุกๆปีคนที่เราได้เชิญไปเนี่ยก็แตกต่างครับ 때로는 이렇게 CLF 목회자를 모시고 올 때도 있고 บางทีได้เรียนเชิญพวกศิษยาภิบาลทาง CLF ไปก็มี 때로는 귀빈으로 이렇게 장관님들을 초청해서 올 때도 한국에 참석할 때도 있었는데 แล้วก็ได้เคยเชิญรัฐมนตรีครับได้เข้าร่วมนะครับเป็นแขก VIP 원래는 이제 저희 교회 장로님 부부가 이제 세계대회에 참석한다는 거예요. แล้วในปีนี้คือคู่สามีภรรยาผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าจะเข้าร่วมเวิร์คแคมป์ในปีนี้ครับ 근데 이제 세계대회에는 이제 뭐 여러 그룹이 있는데 그 중에 이제 사업가 포럼에 참석하시는 거예요. คือในเวิร์คแคมป์จะมีหลายกลุ่มครับแล้วทางผู้ปกครองบอกว่าอยากจะเข้าร่วมฟอรัมของธุรกิจทางนักธุรกิจครับ 여러분 혹시 사업가 포럼 BLF라고 들어보셨어요? ไม่รู้ทุกท่านเคยได้ยินไหมครับว่าฟอรัมของนักธุรกิจที่ชื่อว่า BLF ครับ CLF는 들어보셨죠? CLF เคยได้ยินใช่ไหมครับ 근데 이제 BLF인 거예요. BLF. ครับแต่จะมีกลุ่มที่ชื่อว่า BLF ครับ 거기는 회비가 조금 비싸요. กลุ่มนั้นคือค่าลงทะเบียนจะแพงหน่อยครับ 뭐
보통 한국의 세계대회 뭐 회비가 뭐 200불, 300불 이렇게 하는데 โดยทั่วไปเข้าร่วม World Camp ที่เกาหลีก็จะประมาณ 2-300 ดอลครับ 이제 거기는 회비가 แต่ว่าค่าลงทะเบียนที่นั่นเนี่ยคือจะเท่านี้ครับ 400불인가요? 400 ดอลใช่ไหมครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 4,000불이에요. 4,000 ดอลครับ 회비가 4,000불이에요. ค่าเข้าลงทะเบียนครับ 4,000 ดอลครับ 그러니까 그럼 뭐 특별히 뭐 좋은 데서 자고 좋은 걸 먹고 그런 것도 아니에요. แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้นอนที่ดีเป็นพิเศษหรือได้กินอะไรดีเป็นพิเศษนะครับ 그런데 하여간 회비가 굉장히 비싼데 แต่ค่าลงทะเบียนจะแพงมากครับ 이 장로님이 이제 그 BLF에 참석하시는 거예요. แต่ผู้ปกครองบอกว่าจะเข้าร่วม BLF ครับ 그럼 이분은 뭐 큰 사업가냐, แล้วงั้นผู้ปกครองเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า 뭐 회사 큰 회사를 가지고 있는 사업가냐? เป็นนักธุรกิจที่มีบริษัทใหญ่หรือเปล่า 아니에요. ก็ไม่ใช่อีกครับ 이제 얼마 전에 뭐 회사 하나 만들었어요. เพิ่งก่อตั้งบริษัทมาเมื่อไม่นานมานี้เองครับ 원래 이분은 길거리에서 빵을 파시던 분이었어요. ความจริงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ขายขนมปังตามข้างทางครับ 이제 그러다가 이제 어느 때부터 이제 옷에다가 이렇게 붙이는 스티커 이렇게 티켓, 이제 옷에 그 티켓을 파는 분이었어요. แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ได้เอาสติกเกอร์มาติดตรงเสื้อแล้วขายตั๋วทิเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ 그러니까 이제 아주 작은 영세의 어떤 그 사업을 하고 있는 거죠. คือพูดง่ายๆว่าเขาทำธุรกิจเหมือนย้อมสีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเล็กๆครับ 근데 얼마 전에 이분이 이제 어떤 무역 회사를 하나 열었어요. แต่วันหนึ่งครับเขาก็ได้เปิดร้านหนึ่งขึ้นมาครับ 그런데 이분이 이번에 이제 이 사업가 포럼에 참석한다는 거죠. แล้วครั้งนี้ก็บอกว่าเขาจะเข้าร่วมฟอรัมของนักธุรกิจ 저는 거기에 참석한 분들 이야기 들었는데 그 회사가 어마어마하게 크고 놀랍더라고요. แล้วเมื่อตอนที่ได้ยินเข้าไปร่วมแล้วได้ยินเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อมันอัศจรรย์แล้วมันยิ่งใหญ่มากครับ 제가 볼 때 그 중에서 가장 이렇게 좀 회사가 이제 작고 열악한 그런 회사를 이제 가지고 계신 분이 그 장로님이에요. แต่ผมดูแล้วรู้สึกว่าคนที่มีบริษัทที่เล็กแล้วดูค่อนข้างเหมือนเล็กที่สุดเนี่ยคือผู้ปกครองคนนี้ครับ 근데 이분이 이제 하여간 기쁨으로 이 월드 캠프에 참석하시고 แต่ท่านก็ได้เข้าร่วม World Camp ด้วยความเป็นปีมาก 또 간증도 하고 그랬는데 แล้วก็ได้ให้คำพยานด้วย 제가 오전에는 그분에 대한 이야기를 조금 해드리려고 합니다. คือตอนเช้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของเขาสักนิดหนึ่งครับ 그 당시에 저희 교회는 딱 그분 한 분 이렇게 장로님이 그분 한 분밖에 없었어요. คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือผู้ปกครองในคริสตจักรเราที่อาร์เจนตินาเนี่ยมีผู้ปกครองท่านนั้นท่านเดียวครับ 태국 교회는 장로님 몇 분이에요? ที่ประเทศไทยมีผู้ปกครองกี่ท่านครับ 잘 모르세요? ไม่ค่อยรู้หรอกครับ 몇 분이세요? มีกี่ท่านครับ 아, 예. 많네요. เย 예, 그런데 อะนะครับ 저희 교회는 딱 그 당시에는 한 분밖에 없어요. แต่ว่าณตอนนั้นคือพวกเรามีผู้ปกครองแค่ท่านเดียวครับ 그런데 이제 2019년도에 그 코로나가 시작이 됐어요. แต่ว่าในช่วงปี 2019 ครับได้มีโควิดเกิดขึ้นครับ 코로나로 많은 사람들이 이렇게 죽었죠. แล้วได้มีคนมากมายตายเพราะโควิดครับ 그 당시 아르헨티나에서도 하루에 550명 정도씩 죽어갈 때였습니다. ณช่วงนั้นเองครับเป็นช่วงที่คนอาร์เจนตินาก็ตายเพราะโควิดครับวันละประมาณ550 คน 그런데 저희 교회 형제자매들도 이제 코로나에 걸렸어요. แล้วสมาชิกพี่น้องของเราเองก็เป็นโควิดเหมือนกันครับ 전화가 와요. แล้วก็จะมีสายโทรมา 그때는 이렇게 예배당도 못 오고 교회도 못 오는 그런 때였기 때문에 ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่จะมาโบสถ์ก็ไม่ได้จะไปไหนก็ไม่ได้ครับ 그래 목사님 저 코로나 걸린 것 같아요. 기도해 주세요. อาจารย์รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นโควิดอาจารย์ช่วยอธิษฐานให้หน่อยครับ 그럼 이제 같이 기도하고 그랬는데 ก็จะอธิษฐานร่วมกันอะไรอย่างนี้ครับ 3일 정도 지나면 다 이렇게 코로나에서 나았어요. เมื่อเวลาผ่านไป3 วันทุกๆคนนั้นก็หายโควิดกันหมดครับ 그래서 저희 교회는
코로나로 이렇게 죽은 사람이 아무도 없어요. เพราะฉะนั้นในคริสตจักรของเราไม่มีใครที่เสียชีวิตเพราะโควิดสักคนครับ 제 주변에 있는 나라에서는 코로나 죽은 사람들이 그래도 좀 있었는데 แต่ว่าในประเทศรอบข้างของผมเนี่ยก็มีคนที่เสียเพราะโควิดก็มีนะครับ 저희 교회 형제자매들 중에 코로나 죽은 사람은 아무도 없어요. แต่ว่าในคริสตจักรของเราไม่มีใครที่เสียเพราะโควิดเลยครับ 그런데 이제 이 장로님이 저한테 전화를 했어요. แล้วผู้ปกครองท่านนี้ก็โทรมาหาผมครับ 목사님 저도 코로나에 걸린 것 같습니다. อาจารย์ครับรู้สึกว่าผมเองก็เป็นโควิดครับ 제 아내가 먼저 걸렸고 제가 걸렸는데 ภรรยาผมเป็นก่อนแล้วผมก็มาเป็น 몸이 너무 아픕니다. ตอนนี้รู้สึกปวดร่างกายมากเลยค 기도해 รับ 주세요. ช่วยอธิษฐานหน่อยครับ 예, 기도하겠습니다. ครับเดี๋ยวจะช่วยอธิษฐานครับ 그럼 이제 3일 후에는 이제 분명히 이제 다 나았다고 이렇게 전화가 와야 되는데 แล้วเมื่อเวลาผ่านไป3 วันเขาต้องโทรมาแล้วต้องพูดว่าหายแล้วอะไรอย่างนี้ครับ 3일 후에 전화가 왔어요. 3 วันผ่านมาเขาโทรมาครับ 목사님 열이 안 떨어집니다. อาจารย์ครับตัวร้อนมันไม่ลดลงเลยครับมันก็ยังตัวร้อนเหมือนเดิมครับ 숨을 쉬기가 어렵습니다. หายใจลำบากมากเลยครับ 그럼 빨리 병원에 가세요. งั้นรีบไปโรงพยาบาลครับ 그래서 그분이 이제 토요일 날 병원에 처음으로 갔어요. เขาก็เลยไปโรงพยาบาลครั้งแรกตอนวันเสาร์ครับ 이제 메시지가 왔어요. ก็มีข้อความส่งมา 병원에 오니까 제 아내는 격리를 시켰고 พอมาที่โรงพยาบาลเขาก็ได้แยกตัวภรรยาไปอยู่ที่อื่น 저는 이렇게 산소를 꽂아줬는데 너무 숨쉬기가 좋습니다. แล้วเขาก็ได้ให้เครื่องช่วยหายใจกับผมแล้วรู้สึกว่าหายใจได้สบายมากเลย 저를 병원으로 인도해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่จุงนำผมมาที่โรงพยาบาลครับ 예, 곧 나와서 빨리 오세요. ครับรีบหายแล้วก็กลับมานะครับ 그게 토요일이었는데 นั่นคือวันเสาร์ครับ 일요일 날 또 연락이 왔어요. วันอาทิตย์ก็ติดต่อมาอีกครับ 저만 더 큰 병원으로 옮겼습니다. เขาย้ายตัวผมไปคนเดียวครับที่โรงพยาบาลใหญ่กว่านี้ครับ 여러분 더 큰 병원으로 옮겼다는 것은 좋은 소식이에요, 나쁜 소식이에요? การที่ถูกส่งตัวย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลใหญ่กว่านี้มันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายครับ 좋은 소식? ข่าวดีเหรอครับอันโจนโจโซชิ 예, 더 큰 병원으로 갔다는 거는 상태가 더 중하다는 거죠. ครับใช่ครับการที่ไปโรงพยาบาลใหญ่กว่านี้มันหมายความว่าอาการสาหัสขึ้นครับ 근데 저는 어떤 생각을 했느냐면 แต่ผมได้คิดว่า 시설 더 좋은 병원으로 갔다. ไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องหรือว่ามีการแพทย์ที่ดีกว่า 잘 됐네요. ดีเลยครับ 그 병원 저도 아는데 시설 참 좋아요. โรงพยาบาลนั้นผมเองก็รู้จักเครื่องมือของเขาดีมากเลยครับ 그게 일요일이었어요. นั่นคือวันอาทิตย์ครับ 네, 월요일 날 새벽 기도를 마치고 6시 10분쯤 됐을 때 전화가 왔어요. แล้ววันจันทร์ครับเมื่อตอนที่เรานมัสการเช้ามืดเสร็จประมาณ6:10ก็โทรมาครับ 그 장로님 여동생이 병원에서 간호사로 근무하고 있는데 น้องสาวของผู้ปกครองกำลังทำงานเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลนั้นค 저한테 รับ 바로 전화를 했어요. เขาโทรมาหาผมทันทีครับ 목사님, อาจารย์ 저희 오빠 พี่ชายของฉัน 오늘 새벽 1시부로 ในวันนี้ตี 1 모든 호흡이 끊어지고 그리고 심장도 멈추고 그렇게 됐습니다. คือพี่ชายของฉันเนี่ยก็หยุดลมหายใจหัวใจหยุดเต้นทั้งหมดแล้ว 산소가 폐에 조금도 들어가지 않는다는 거예요. เขาบอกว่าไม่มีออกซิเจนเข้าไปในปอดเลยสักนิดเดียวตอนนี้ 사실상 죽은 거와 다름이 없는데 คือพูดง่ายๆว่าไม่แตกต่างจากตายครับ 병원 규율상 이 몸을 엎어놨습니다. แต่ตามกฎของโรงพยาบาลจะต้องคว่ำตัว 코로나로 이렇게 폐가 이렇게 멈춘 사람들은 그 당시에는 이렇게 몸을 엎어놓고 36시간 동안 경과를 보는 이제 그런 규율이 있었어요. ในสมัยนั้นครับจะมีกฎครับคนที่ได้หยุดลมหายใจด้วยโควิดไปเนี่ยแล้วเขาจะคว่ำตัวและรอดูอาการเป็นเวลา36ชั่วโมงครับ 보통 사람들은 피에 95%의 산소가 나오는데 โดยทั่วไปคนปกติจะมีออกซิเจนในเลือดครับประมาณ 95% ครับ 이분은 산소가 마이너스가 나온다는 거예요. แต่เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยมีออกซิเจนติดลบครับ 그런데 이제 규율상 이제 그 몸을 엎어놨다는 거예요. แต่ด้วยตามกฎเนี่ยเขาก็เลยแค่ความตัวไว้ 그래서 좋아지지 않으면 이제 바로
이제 시체 태우는 화장터로 가든지 이제 매장을 한다는 거예요. แล้วถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะส่งไปที่เผาศพหรือว่าไปที่ฝังทันที 그래서 의사들은 이제 그분의 이제 죽음을 받아들이라고 이렇게 받아들일 준비를 하라고 가족들에게 알린다는 것이죠. แล้วทางหมอตอนนี้กำลังประกาศไปทางครอบครัวว่าให้เตรียมตัวรอรับความตายของคนคนนี้ 제가 6시 새벽 6시 10분에 그 연락을 받았는데 ผมได้รับโทรศัพท์สายนี้ตอน6 โมง 10ครับ 마음이 너무 어려웠습니다. รู้สึกลำบากใจมากเลยครับ 장로님이 우리 교회 한 분밖에 없는데 โบสถ์เรามีผู้ปกครองแค่ท่านเดียวครับ 그 장로님이 돌아가시면 ถ้าผู้ปกครองนะท่านนั้นเสียชีวิต 내가 어떻게 그 장로님 없이 이 아르헨티나에서 복음을 전하고 살 수 있을까 이런 생각이 좀 들었어요. แล้วผมจะอยู่ที่อาร์เจนตินาแล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยที่ไม่มีผู้ปกครองท่านนี้ได้อย่างไง ผมรู้สึกแบบนี้ครับ 정말 그 장로님을 제가 잃어버리고 싶지 않았는데 ผมไม่อยากจะสูญเสียผู้ปกครองท่านนี้มากเลยครับ 제가 할 수 있는 게 아무것도 없었어요. แต่สิ่งที่ผมสามารถทำได้ไม่มีอะไรเลยครับ 여러분 아시지만 코로나 때는 어디 나가지도 못하잖아요. อย่างที่ทุกท่านรู้ก็คือช่วงโควิดจะออกไปไหนไม่ได้เลยครับ 방문도 할 수 없고 기도도 해줄 수 없고 จะไปเยี่ยมบ้านก็ไม่ได้จะไปอธิษฐานให้ก็ไม่ได้ 그래서 하나님 앞에 제가 무릎을 꿇었습니다. ผมก็เลยคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 그리고 하나님께 기도했습니다. แล้วอธิษฐานกับพระเจ้าครับ 근데 어떤 생각이 들어지냐면 แล้วก็ได้มีความคิดเกิดขึ้นว่า 이렇게 하나님께 뭘 구하려고 하는데 กำลังจะขออะไรบางอย่างกับพระเจ้าครับ 뭐 살려주세요. ช่วยหน่อยครับพระเจ้า 제발 살려주세요. ขอร้องละช่วยหน่อยครับ 이제 그렇게만 할 수는 없어요. จะพูดแต่คำนี้มาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับ 뭔가를 잡고 이렇게 하나님께 구해야 되는데 อยากจะจับอะไรบางอย่างและขอกับพระเจ้า 뭘 잡아야 될까? จะจับอะไรดี 원래 우리 선교회 박목사님 통해서 신년사 말씀이 있었는데 อ๋อในปีนี้ก็จะมีพระคำปีใหม่โดยผ่านทางอาจารย์พาร์คใช่ไหมครับ 그 말씀이 어떤 말씀이었지? พระคำนั้นพระคำอะไรนะ 그 제가 요한복음 11장을 찾아봤습니다. ผมก็เลยได้ลองหาพระคำในยอห์นบทที่11ครับ 요한복음 11장에 ในพระคำยอห์นบทที่11ครับ 그의 박목사님께서 신년사 말씀으로 ในปีนั้นพระคำปีใหม่ของอาจารย์พาร์ค 40절에 11장 40절에 있는 말씀을 하셨어요. ได้พูดถึงพระคำในบทที่11ข้อที่40ครับ 거기 뭐라고 되어 있냐면 ได้บันทึกว่าอะไรครับ 예수께서 가라사대 네 말이 네가 믿으면 하나님의 영광을 보리라 하지 아니하였느냐. พระเยซูตรัสกับเธอว่าเราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 제가 하나님께 물었습니다. ผมได้ถามกับพระเจ้าครับ 지금 우리 교회 한 분밖에 없는 장로님이 죽었는데 ตอนนี้ผู้ปกครองท่านเดียวในคริสตจักรเรากำลังจะเสีย 이것도 하나님의 영광을 볼 일입니까? นี่ก็จะเป็นเรื่องที่จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรอครับ 여러분 이 일도 하나님의 영광을 볼 일이에요. เรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าจะได้รับความยิ่งใหญ่หรอครับ 제 마음에 그게 잘 이해가 안 되는 거예요. ในจิตใจของผมรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ครับ 근데 하나님은 이 일이 하나님의 영광을 볼 일이라는 거예요. แต่พระเจ้าบอกว่าเรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าจะได้รับความยิ่งใหญ่ครับ 그래서 다시 제가 요한복음 11장을 천천히 왜 하나님은 원래에 이런 말씀을 우리에게 주셨을까라고 생각을 해봤습니다. ผมก็เลยได้อ่านพระคำยอห์นบทที่11นี้ไปอย่างช้าๆแล้วก็ได้คิดว่าทำไมพระเจ้าถึงได้พระคำนี้ในปีนี้กับเรา 분명히 하나님께서 이런 일들이 일어날 걸 아시고 우리에게 하신 말씀인데 เป็นพระคำที่พระเจ้าได้บอก เพราะรู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเราในปีนี้ 다시 요한복음 11장을 읽어보니까 เมื่อลองอ่านพระคำในยอห์นบทที่11นี้อีกครั้งหนึ่ง 25절에 그런 말씀이 있었어요. ในข้อที่25จะมีพระคำอย่างนี้ครับ 예수께서 가라사대 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리니 이것을 네가 믿느냐. พระเยซูตรัสกับเธอว่าเราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิตผู้ที่วางใจในเรานั้นถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็ยังมีชีวิตอีก 네가 믿으면 하나님의 영광을 보는데 ถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 무엇을 믿느냐. แต่เธอเชื่ออะไร 나는 부활이고 생명인데 ฉันคือเป็นขึ้นและมีชีวิต 나를 믿는 자는
죽어도 살겠고 ผู้ที่วางใจในเรานั้น แม้เขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีก 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라는 그 죽지 않게 하시는 그 하나님을 믿느냐는 거예요. แล้วคนที่เชื่อเนี่ยจะไม่ตายเชื่อในพระเจ้านี้หรือเปล่า 이미 가족들은 다 그날 모였어요. 그 장로님 가족들은 다 모였어요. วันนั้นครอบครัวของผู้ปกครองก็มารวมตัวกันที่โรงพยาบาลกันทั้งหมดแล้วครับ 아, 우리의 사랑하는 형제가 죽었다. อ๋อพี่น้องคนคนนี้ที่เรารักได้ตายไปแล้ว 자, 그러면 우리가 어떻게 해야 되나? งั้นเราจะต้องทำยังไงดี 그 장로님은 자녀가 5명이에요. ผู้ปกครองท่านนั้นมีลูกอยู่5 คนครับ 그 형제들끼리 이제 그 자식들을 다 나누기 시작했어요. คือพวกพี่น้องเนี่ยก็เริ่มที่จะแบ่งเอาลูกของ 자, 막내 ผู้ปกครอง 데려갈 ครับ 사람. ใครจะเอาลูกคนสุดท้องไป 아, 내가 막내 데려가서 키울게요. เดี๋ยวฉันจะเอาลูกสุดท้องไปเลี้ยง 자, เอง 네 번째 데려갈 사람. งั้นลูกคนที่4ล่ะใครจะเอาไป 아, 세 번째 데려갈 사람. คนที่3ใครจะเอาไป 두 번째, คนที่첫 번째. 2คนโต 다 나눴어요. แบ่งไปทั้งหมดครับ 저기 많이 나오죠. ครับก็จะมีลูกอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับ 5명이에요. 5 คนครับ 아주 이제 다 가족들이 이제 형제들을 다 나눠 그 자식들을 다 나눠서 데려가기로 했어요. พวกพี่น้องก็เริ่มแบ่งกันจะเอาลูกไปเลี้ยงกันครับ 그런데 이제 아무도 안 데려가려고 하는 건 이제 그 장로님 자매 아내 되는 자매는 아무도 안 데려가는 거죠. แต่คนที่ไม่มีใครพาไปเลยก็คือภรรยาของผู้ปกครองครับ ไม่มีใครคิดจะพาเอาไปครับ 이제 장례를 준비하고 있는데 이제 죽음 다음을 준비하고 있는데 กำลังเตรียมตัวจัดงานศพอยู่ครับ 하나님의 말씀은 แต่พระคำของพระเจ้า 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 그렇게 되어져 있어요. ได้บันทึกว่าคนที่วางใจในเรา แม้เขาตายแล้วจะเป็นขึ้นอีก 이미 늦은 게 아닙니까? พระเจ้ามันยังไม่สายเกินไปหรอพระเจ้า 이제 폐가 멈췄고 심장이 멈췄는데 ตอนนี้ปอดหยุดทำงานแล้วหัวใจก็หยุดเต้นแล้ว 이게 끝이 아닙니까? มันยังไม่จบหรอพระเจ้า 이미 늦은 게 아니에요. มันสายเกินไปแล้วหรือเปล่าพระเจ้า 우리가 하나님 앞에 믿음을 가지고 믿음의 끈을 놓지 않으면 เมื่อตอนที่เราเชื่อในพระเจ้าแล้วไม่ปล่อยความเชื่อนี้ไป 이분도 살 수 있습니까? แล้วคนนี้จะรอดหรอพระเจ้า 하나님 말씀 뭐라고 하세요? พระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับ 죽어도 살겠고 แม้เขาตายแล้วจะเป็นขึ้นอีก 그러면 죽지 않겠구나. ถ้าอย่างนั้นจะไม่ตายนี่เอง 제가 우리 성도들에게 기도를 요청을 했어요. ผมได้บอกกับพวกสมาชิกครับขอให้ช่วยอธิษฐาน 그리고 중남미에 있는 선교사님들에게 기도를 요청했어요. และบอกกับผู้รับใช้ในทางอเมริกาใต้ครับว่าให้ช่วยอธิษฐานให้หน่อย 또 미국에 있는 또 저기 성도들과 목사님들에게도 기도를 요청을 했습니다. แล้วช่วยขอฝากอธิษฐานให้กับอาจารย์และสมาชิกที่อยู่ที่อเมริกาด้วยครับ 그리고 한국에 있는 박 목사님께도 연락을 드렸습니다. แล้วติดต่อไปหาอาจารย์พาร์คที่อยู่ที่เกาหลีด้วยครับ 목사님 우리 교회에 이런 장로님이 있는데 อาจารย์ครับในที่โบสถ์ของเรามีผู้ปกครองแบบนี้ครับ 그래서 박 목사님과 같이 찍었던 사진을 막 보내드렸어요. แล้วส่งรูปที่เคยถ่ายรูปกับอาจารย์พาร์คไปให้ครับ 이 장로님이 있는데 코로나로 지금 호흡이 멈추고 그리고 심장이 멈췄습니다. มีผู้ปกครองท่านนี้อยู่ แต่ตอนนี้หัวใจหยุดเต้นและปอดหยุดทำงานเพราะโควิดแล้วครับ 목사님 기도해 주십시오. อาจารย์ช่วยอธิษฐานให้หน่อยครับ 이제 그렇게 이제 메시지를 보내드렸는데 ส่งข้อความไปหาอาจารย์อย่างนี้ครับ 그 다음날 바로 목사님께서 남미 선교사들 다 부르셨어요. วันถัดมาอาจารย์ได้เรียกผู้รับใช้ของเอเชียคือที่อเมริกาใต้มารวมทำทันทีทั้งหมดเลยครับ 그리고 목사님께서 사무엘상 30장 말씀을 전하셨어요. แล้วอาจารย์ได้สอนพระคำใน1 ซามูเอลบทที่30ครับ 정령도로 찾으리라. จะได้คืนกลับมาอีก 정령도로 찾으리라. จะได้กลับคืนมาอย่างแน่นอน 저는 그것이 목사님께서 나에게 해주고 싶어 하시는 말씀이라고 받아들였어요. ผมได้รับเข้ามาว่านี่คือพระคำที่อาจารย์อยากจะพูดกับผมครับ 내가 따라가면 미치리까? ถ้าผมตามไปแล้วจะตามไปทันพวกเขาไหม 반드시 미치리라. จะทันอย่างแน่นอน 그리고 정령도로 찾으리라. แล้วจะได้คืนมา
저는 그 사무엘상 30장에 그 아말렉 사람들이 와서 다윗의 가족들 또 그 부하들의 가족들 전부 다 어딘지 모르는 곳으로 끌고 가버렸는데 ในหนึ่งซามูเอลบทที่30ครับพวกคนอามาเลกเนี่ยได้พาพวกครอบครัวของดาวิดและครอบครัวของคนของดาวิดไปทั้งหมดแล้วไม่รู้พาไปที่ไหนแล้วครับ 다윗이 하나님께 물었을 때 แต่เมื่อตอนที่ดาวิดได้ร้องไห้ต่อหน้าพระเจ้า 반드시 그들에게 미치고 정령도로 찾는다고 하시더라고요. แต่พระเจ้าตรัสว่าจะตามไปทันพวกเขาอย่างแน่นอนแล้วจะได้คืนมาอย่างแน่นอนครับ 제 마음에 이 코로나가 갑자기 쳐들어와 가지고 ในจิตใจของผมได้มีโควิดนี้บุกเข้ามาในใจ 이 장로님을 붙잡고 어딘지 모르는 곳으로 끌고 가고 있었어요. แล้วกำลังลากผู้ปกครองคนนี้ไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับ 죽음의 나라로 끌고 가는 거죠. คือไปลากไปสู่โลกแห่งความตายนั่นเองครับ 그런데 하나님은 그래 네가 쫓아가면 미치리라. แต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอตามไปจะตามไปทันอย่างแน่นอน 그리고 정령도로 찾으리라. แล้วจะได้รับคืนมาอย่างแน่นอน 우리가 이 믿음의 끈을 그 말씀을 믿는 믿음의 끈을 놓지 않고 เราไม่ได้ปล่อยเชือกแห่งความเชื่อนี้ไว้ครับ 하나님을 구하고 찾으면 และเมื่อตอนที่เราได้ขอกับพระเจ้าและรอคอยพระเจ้า 정령도로 찾는다고 하시는구나. ในนี้บอกว่าจะได้ช่วยแน่จะได้กลับคืนมาอย่างแน่นอน 진짜 아말렉에게 다 붙잡혀 가는 그 모든 그 백성들을 다 되찾아오는 것처럼 เหมือนกับที่ได้ผู้คนทุกคนที่ถูกอามาเลกจับไปคืนมาทั้งหมด 다시 되찾아올 수 있구나. จะสามารถได้รับคืนมานี่เอง 너무 제 마음에 기뻤어요. ในจิตใจของผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ 그리고 다시 형제자매들에게 이야기를 했습니다. และบอกกับพวกสมาชิกพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง 형제자매 여러분, เบอร์ซิสเตอร์ทุกท่านครับ 우리 장로님 안 죽습니다. ผู้ปกครองเราไม่ตายครับ 다시 돌아올 겁니다. จะกลับมาครับ 다시 돌아와서 하나님 앞에 이 복음 앞에 크게 쓰임 받게 될 것입니다. จะกลับมาแล้วจะได้รับการใช้จากพระเจ้าจากข่าวประเสริฐอย่างยิ่งใหญ่ครับ 이미 의사들은 이제 그 죽음을 준비하라고 하는데 และทางหมอบอกว่าให้เตรียมตัวรับความตายแล้วครับ 저는 이제 그 장로님에 대해서 산다고 얘기를 했어요. แต่ผมได้บอกว่าผู้ปกครองคนนั้นรอดครับ 36시간 동안 좋아지지 않으면 바로 이제 시체실과 아니면 화장터로 끌려가는데 เวลาผ่านไป36ชั่วโมงแล้วถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยจะส่งไปฝังหรือว่าเผาทันทีครับ 이 그 폐에 그러니까 이제 그 피에 포화 산소량이 이제 원래 95%가 정상인데 그분은 마이너스가 나오고 또 많아봤자 2%밖에 안 나왔는데 คือแล้วออกซิเจนในเลือดครับคือโดยคนปกติเนี่ยจะมี 95% ครับแต่คนนี้มีติดลบอย่างมากเลยมีแค่ 2% ครับ 20시간 만에 2%에서 6%로 올랐어요. แต่ภายใน20ชั่วโมงครับจาก 2% กลายเป็น 6% ครับ 사실은 그 아무것도 아니에요. จริงๆมันก็ดูไม่มีอะไรเลยนะครับ 그럼 정상은 95%여야 되는데 เพราะปกติคือ 95% ครับ 이제 여러분들은 보통 95% 나와요. 이렇게 양. 재면 ทุกท่านทั่วไปเนี่ยถ้าเราวัดดูจะมี 95% ครับ 이제 처음 이렇게 주무시는 분들은 산소가 좀 부족하기 때문에 그분들 한 94% 정도 나와요. แต่คนที่หลับอยู่ตอนนี้เนี่ยคือจะมีออกซิเจนต่ำลงมานิดนึงถ้าวัดเนี่ยก็จะมีประมาณ 94% นะครับ 근데 이분은 6% 나왔어요. แต่คนนี้เนี่ยมี 6% ครับ 그렇지만 2%에서 6%로 좋아진 건 사실이니까 แต่จาก 2% กลายเป็น 6% มันดีขึ้นมันคือความจริงครับ 이제 화장터로 안 끌려가고 ก็เลยไม่ได้ถูกส่งไปเผา 이제 경과를 지켜보기로 한 거예요. และรออาการต่อไป 그런데 이제 열흘이 지났어요. แล้วเวลาผ่านไป10วัน 이제 죽지는 않았는데 ก็ยังไม่ตาย 너무 심장도 이제 조금밖에 안 뛰고 기계로 억지로 뛰게 하고 있고 แต่หัวใจก็ไม่ค่อยเต้นครับตอนนี้ก็คือบังคับให้หัวใจเต้นโดยผ่านทางเครื่องจักรเครื่องกลครับ 이 폐도 억지로 이렇게 뛰게 하고 있고 แล้วปอดเองก็เหมือนบังคับให้ปอดทำงานให้มันเต้นอยู่ครับ 이제 그런 상태로 이제 막 그 주사액이 들어가고 많은 게 들어가면서 이제 또 병원 그 균이 있는데 그 균에 감염이 돼서 또 엄청난 이 고열이 이제 오르는 거죠. แล้วก็จะมีการฉีดยาเข้าไปโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีเชื้อในโรงพยาบาลครับแล้วก็ไปติดเชื้อนั้นครับจนเริ่มตัวร้อนแล้วก็มีปัญหาในร่างกายครับ 상황이 참 안 좋았어요. คือสภาพเลวร้ายมากเลยครับ
그러니까 이제 제 아내가 옆에서 계속 이야기를 했어요. ภรรยาที่อยู่ข้างๆผมก็พูดกับผมเรื่อยๆครับ 아이고 그 자매 불쌍해서 어쩌나 저는 이제 이런 얘기를 하는 ก็ 거죠. จะพูดว่าโอ้ยทำยังไงดีสงสารซิสเตอร์มากเลยทำยังไงดี 아이고 과부되면 어떻게 하나. ถ้าเขาเป็นแม่มากจะทำยังไงดี 아무도 안 데려가는데 어떻게 하나. ไม่มีใครพาซิสเตอร์คนนี้ไปจะทำยังไงดี 그 장로님 죽으면 어떻게 하나. ถ้าผู้ปกครองเสียไปจะทำยังไงดี 그런데 제가 이 성경을 보니까 แต่เมื่อผมดูในพระคัมภีร์ 하나님은 이 하나님 귀에 들린 대로 우리에게 행하신대요. พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะกระทำตามที่ได้ยินจากเราครับ 여러분 하나님의 귀에 들린 대로 하나님이 하신다는 거예요. พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำตามที่ได้ยินเสียงจากหูของ 여러분 พ 그 ระเจ้า 말씀이 ครับ 어디에 있느냐면 พระคำนั้นอยู่ที่ไหนครับ 민수기 14장 28절에 있는데요. จะอยู่ในพระคำกันดารวิถีบทที่ 14 ข้อที่ 28 ครับ 민수기 14장 28절에 ในกันดารวิถีบทที่ 14 ข้อที่ 28 ครับ 예, 그들에게 이르기를 여호와의 말씀에 나의 삶을 가리켜 맹세하노니 너희 말이 내 귀에 들린 대로 내가 너희에게 행하리니 เจ้าจงกล่าวแก่เขาว่าพระเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่แน่ฉันใดเราจะกระทำสิ่งที่เจ้าทั้งหลายบ่นให้เราได้ยินแก่เจ้าฉันนั้น 하나님께서 뭐라고 말씀하셨냐면 พระเจ้าได้ตรัสว่าอะไรครับ 이 귀에 하나님 귀에 들린 대로 행하신대요. พระเจ้าจะกระทำตามที่ได้ยินครับ 자꾸 죽으면 어쩌나 그러면 들린 대로 행하니까 죽는 거예요. ถ้าพูดว่าตายแล้วทำไงดีตายแล้วทำไงดี ก็จะเป็นไงครับทำงานตามที่ได้ยินครับ 이 성경 말씀 다른 성경 말씀에는 네,พระคำ 우리의 입술에 열매를 주시는 하나님이라고 되어져 있어요. ในพระคำข้ออื่นได้บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ออกผลตามริมฝีปากของ 여러분 เราครับ 들어보셨어요? เราเคยได้ยินไหมครับ 입술에 열매를 주신대요. บอกว่าจะให้ผลของริมฝีปาก 예, 이사야서 57장 19절에 있는 말씀인데요. พระคำที่อยู่ในพระคำอิสยาห์บทที่ 57 นะครับ 이사야서 57장 บทที่ 57 นะครับ 19절에 ข้อที่ 19 นะครับ 입술에 열매를 짓는 나 여호와가 말하노라. ได้บอกว่าในข้อที่ 18 นะครับจะมีเขียนว่าและผลและสร้างผลของริมฝีปากให้ผู้ไว้ทุกข์เขา 하나님은 어떤 하나님이냐면 พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหนครับ 하나님 귀에 들린 대로 행하시고 พระเจ้าทำตามที่ได้ยินจากหู 우리의 입술에 열매를 주시는 하나님이라는 거예요. และเป็นพระเจ้าที่สร้างผลของริมฝีปากครับ 그러면 우리가 아무렇게나 말하면 돼야 안 돼요? งั้นเราจะพูดตามใจชอบของเราดีไหมครับ 안 돼요. ไม่ได้นะครับ 자꾸 제 아내가 제 옆에서 아이고 장로님 죽으면 어떻게 하나 죽으면 어떻게 자꾸 그렇게 얘기하는데 ภรรยาก็จะพูดเรื่อยๆครับอ๋อถ้าผู้ปกครองตายทำยังไงดีตายแล้วทำไงดีตายแล้วทำไงดีเรื่อยๆครับ 여보 그 말 하지 마. นี่คุณอย่าพูดคำนี้ 이 죽는다는 말 절대 입 밖에도 꺼내지 마라. อย่าพูดคำว่าตายออกจากปากเด็ดขาด 하나님의 말씀에는 ในพระคำของพระเจ้า 죽어도 산다고 했고 บอกว่าแม้เขาตายก็จะยังมีชีวิตอีก 정령도로 찾는다고 하셨어. และบอกว่าจะตามไปทันและช่วยได้อย่างแน่นอน 그래서 제가 계속해서 이제 산다고 얘기를 했어요. แล้วผมก็เลยพูดไปเรื่อยๆครับว่ารอดจะมีชีวิต 형제자매들에게도 산다고 얘기하고 บอกกับพวกสมาชิกเองว่าจะมีชีวิต 또 우리 중남미 선교사들에게도 이제 그 장로님 이제 산다고 얘기를 했어요. แล้วบอกกับผู้รับใช้ที่อยู่ที่อเมริกาใต้ว่าผู้ปกครองท่านนั้นจะรอด 자녀들과 그 가족들을 불러서 제가 또 산다고 얘기했어요. แล้วเรียกพวกลูกๆและภรรยามาแล้วบอกว่าผู้ปกครองจะรอดจะมีชีวิตอีก 절대로 죽는다고 말하지 마라. อย่าพูดว่าตายเด็ดขาด 하나님은 입술에 열매를 주시는 พระ 거야. เจ้าจะให้ผลของริมฝีปาก 하나님은 귀에 들린 대로 행하셔. จะทำตามที่ได้ยิน 산다고 말해. ต้องพูดว่ามีชีวิต 살았다고 말해. ต้องพูดว่ามีชีวิตแล้ว 제가 이제 그 자녀들을 불러서 이야기를 했는데 ผมก็จะเรียกลูกๆมาพูดและคุย 그 자녀들이 이제 이제 글을 써서 이제 집안에 다 붙여놨어요. แล้วพวกลูกๆเนี่ยได้เขียนข้อความแล้วติดทั่วบ้านครับ 우리 아버지 산다. พ่อของเราจะรอด
죽어도 산다고 했다. บอกว่าแม้เขาตายจะยังมีชีวิตอีก 여러 곳에 이제 그 말씀을 붙여놓고 이제 그 자녀들이 우리 아빠 산다고 얘기했어요. ติดพระคำนี้ไว้หลายที่เลยครับ แล้วบอกว่าพ่อของเราจะรอด 근데 10일이 됐는데도 안 깨나는 거예요. แต่ผ่านไป10 วันแล้วก็ยังไม่ตื่น 이제 상태가 더 안 좋아지는 거예요. และสภาพยิ่งแย่ลงครับ 10일 후에 그 아내가 격리되었다가 풀려났어요. เมื่อผ่านไป10 วันจากที่ภรรยาถูกกักตัวก็ถูกปล่อยแล้วครับ 제가 이제 격리에서 풀려났는데 제가 뭘 하면 되죠? ฉันถูกปล่อยจากการกักตัวแล้วฉันทำยังไงได้ฉันทำอะไรดี 제가 그랬어요. 자매님 빨리 병원에 가세요. ผมก็เลยบอกกับซิสเตอร์ครับซิสเตอร์รีบไปที่โรงพยาบาล 그리고 당신 남편을 찾아서 내가 전화하고 내가 통화할 수 있게 해달라고. รีบไปหาสามีของคุณแล้วให้ผมได้โทรคุยกับสามีของคุณ 그때는 아무나 병원에 못 가요. เพราะณตอนนั้นไม่ใช่ว่าใครก็ไปโรงพยาบาลก็ได้ครับ 여러분도 아시죠? ทุกท่านก็รู้ใช่ไหมครับ 근데 이 자매는 굉장히 용감하신 분이에요. แต่ซิสเตอร์คนนี้เป็นซิสเตอร์ที่กล้าหาญมากครับ 거기 의사들과 싸우고 뭐 사람들과 다 싸워가지고 병원에 무작정 들어가 버렸어요. ไปสู้กับคนที่โรงพยาบาลไปสู้กับหมอแล้วเข้าไปโรงพยาบาลเลยครับ 그래서 혼자 그 많은 병실을 다 휘짓고 다녀가지고 자기 남편을 찾아냈어요. แล้วเขาหาไปตามห้องผู้ป่วยหาไปทั่วเลยครับจนหาสามีของเขาเจอครับ 저에게 전화했어요. แล้วโทรมาหาผม 목사님 제 남편 찾았어요. อาจารย์เจอสามีแล้ว 빨리 이야기하세요. รีบคุยเลย 이제 제가 장로님에게 이야기했어요. แล้วผมก็ได้พูดกับผู้ปกครอง 아까 그 봤던 끔찍한 사진 있죠? 끔찍한 그 아까 그게 바로 그때 그 자매가 찍어놓은 사진이거든요. ครับรูปนั้นที่เขาป่วยหนักที่ได้เห็นไป คือ นั่นคือรูปที่ซิสเตอร์เขาถ่ายณตอน 막 นั้นครับ 입에도 뭐 꽂아놓고 이렇게 몸에 막 이렇게 기계들 꽂아놓은 이 사진이 그때 딱 찍은 거예요. ครับสภาพนี้แหละครับที่ในปากมีอะไรอยู่มีสายมีอะไรห้อยนี่คือสภาพณตอนนั้นที่ซิสเตอร์คนนั้นถ่ายณตอนนั้นครับ 빨리 이야기하세요. รีบพูดเลยอาจารย์รีบพูดเลย 제가 전화 귀는 열려 있다고 생각했기 때문에 이야기를 했어요. เพราะผมคิดว่าหูเนี่ยยังเปิดอยู่ผมก็เลยพู 장로님 ด 안 ไปครับ 죽습니다. ผู้ปกครองจะไม่ตาย 절대 ครับ 안 죽습니다. จะไม่ตายเด็ดขาดครับ 말씀에서는 이미 살았습니다. ในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ปกครองรอดแล้วครับ 목사님 박 목사님께서 장로님 다 도로 찾는다고 하셨습니다. อาจารย์พักได้บอกกับผู้ปกครองว่าจะได้รับคืนมาอีกทั้งหมด 살아나서 우리와 함께 복음을 위해서 크게 일할 겁니다. จะมีชีวิตรอดและเราจะทำงานร่วมกันในข่าวประเสริฐอ 제가 ย่างยิ่ง 기도해 ใหญ่ครับ 주겠습니다. 그랬어요. เดี๋ยวผมจะอธิษฐานให้ครับผมก็พูดครับ 근데 기도하는데 แล้วผมก็อธิษฐานครับ 갑자기 막 그 삐삐삐 하면서 알람 소리가 막 울렸어요. 사방간 데서. อยู่ดีก็มีเสียงปี๊ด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 ขึ้นครับเสียงเหมือนเตือนว่ากำลังจะตายครับ 벌써 그 병원에 간호사로 있는 여동생이 저한테 전화했었어요. คือน้องสาวที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็โทรมาหาผมครับ 목사님 제 올케가 와서 지금 난리를 치겠어요. อาจารย์ตอนนี้เนี่ยพี่สะพ้ยมาแล้วก็โอ้โหทำความวุ่นวายในโรงพยาบาลเยอะมากเลย 병원에서 고발한다고 했어요. และทางโรงพยาบาลบอกจะฟ้อง 저는 그래서 알람이 울린 줄 알았어요. ผมก็เลยคิดว่ามันมีเสียงเตือนเพราะเหตุการณ์นั้นค 근데 รับ 그 자매가 저한테 이야기하기를 แต่ซิสเตอร์เขาก็บอกกับผมว่า 이 병원 알람이 울린 게 아니고 คือไม่ได้มีเสียงเตือนของโรงพยาบาลร้อง 이 ค 몸에 รับ 꽂아놓은 기계들이 아주 약하게 움직이고 있었는데 คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือพวกเครื่องจักรเครื่องกลที่ติดอยู่ตามตัวเนี่ยมันขยับอย่างเบาๆเบา 기도하는 동안에 갑자기 몸에 얼굴에 근육이 움직이고 ๆแต่ในช่วงเวลาที่อธิษฐานอยู่ดีพวกกล้ามเนื้อตามตัวมันเริ่มขยับ 막 그 몸에서 땀이 흐르면서 แล้วก็เริ่มมีเหงื่อออกมาจากร่างกาย 기계들이 그 몸에 붙어 있는 기계들이 오작동을 일으키기 시작했다는 거죠. จนทำให้พวกเครื่องจักรที่ติดอยู่ตามตัวมันเริ่มทำงานผิดเพี้ยนไปครับ 야, 이분 살았구나. อ๋อเขารอดนี่เอง 이분 살았어. อ๋อคนนี้รอดแล้ว 갑자기 그 몸에 경련이 일어나면서 이분이 살아난 거예요. อยู่ดีก็มีการกระตุ้นเกิดขึ้นตามร่างกายจนเขารอดครับ 그 상태로 사실 그 혼수 상태로 28일이 지났어요. ความจริงแล้วเขาอยู่ในสภาพที่ไม่มีสติแบบนี้เนี่ยผ่านไป28 วันครับ 거의 한 달 동안 이제 저렇게 중태로 빠져 있다가 คืออยู่ในสภาพอาการหนักแบบนี้ครับเป็นเวลาเกือบ1 เดือนครับ 28일 만에 깨어났어요. แล้วตื่นภายใน1 เดือนครับภายใน28 วัน 그리고 이제 저희들한테 이제 그 화상으로 전화를 한 거죠. แล้วก็โทรวิดีโอคอลมาให้พวกเราครับกับพวกเรา 저는 궁금했던 게 있었어요. มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยครับ 머리에 오랫동안 산소가 안 들어갔는데
มันไม่ได้มีออกซิเจนเข้าไปในหัวมาเป็นเวลานาน 여러분 아시잖아요. 머리에 5분만 산소가 안 들어가면 머리가 이렇게 뇌가 죽는 거 아시죠? อย่างที่ทุกท่านรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าไม่ได้มีออกซิเจนเข้าไปในสมองแค่5นาทีสมองจะตายครับ 저 깨어나긴 깨어났는데 산소가 없어가지고 이제 뭐 바보 멍충이로 깨어나면 아주 골치 아프잖아요. ต่อให้ตื่นขึ้นมาก็จริงครับแต่ตื่นขึ้นมากลายเป็นคนแบบไม่มีสมองแบบคนโง่ๆแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาใหญ่ใช่ไหมครับ 근데 이분이 딱 깨어나셔가지고 바로 우리에게 전화를 했는데 แต่คนที่ตื่นขึ้นมาแล้วโทรมาหาเราครับ 여기 보는 게 막 그때 막 저희들 보고 우는 거예요. ภาพนี้คือภาพที่เขาเห็นเราปุ๊บก็ร้องไห้ครับ 예, 자기 죽은 줄 알았는데 살아나가지고 이제 เพราะเขาคิดว่าเขาตายแล้วแต่ก็มีชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยครับ 아 이분이 다 기억하는 거예요. คือเขาจำได้หมดเลยครับ 아, 깨어나서 이야기를 했어요. ตื่นขึ้นมาแล้วพูดครับ 목사님 저 28일 동안 온 상태로 있었는데 อาจารย์ฉันอยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกตัวเลยเป็นเวลา28 วัน 너무 평안했어요. แต่รู้สึกสบายตัวมากเลย 아, 그 이제 꿈이죠. 꿈에 병원에 간호사, 의사 다 교회 형제 자매들이고 사역자들이래요. ก็บอกว่าในความฝันเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลมีพวกสมาชิกมีอาจารย์มีอะไรอย่างงี้ก็จะเล่าให้ฟังครับ 다 기억하는 거예요. เขาจำได้หมดเลยครับ 말씀대로 이 하나도 잃어버리지 않고 다 찾게 하신 거죠. คือเหมือนตามพระคำครับไม่ให้สูญเสียไปแต่ว่าได้คืนมาทั้งหมดเลยครับ 근데 몸에 이제 뭐 근육이나 이런 게 다 빠져가지고 แต่พวกกล้ามเนื้อตามตัวเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับ 병원에서 나오기까지 이제 56일이 걸렸어요. กว่าเขาจะออกมาจากโรงพยาบาลได้เนี่ยใช้เวลา52 วันครับ 56일 만에 이제 병원에서 퇴원을 했는데 56 วันนะครับแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาล 정말 이 몸에 그 욕창이죠. 그 욕창 이렇게 그것이 크게 두 개가 있더라고요. แล้วคือในตัวเนี่ยก็จะมีพวก 살이 썩는 거예요. พวกเนื้อเน่าเนี่ยพวกก้อนเนื้อเนี่ยมันอยู่ตามตัวใหญ่มากเลยครับ 진짜 몸에서 막 그 진물이 질질 나는 상태로 이제 교회에 병원에서 나오자마자 교회로 왔어요. แล้วก็จะมีพวกน้ำหนองออกมาเนี่ยในสภาพนี้เนี่ยเขามาโบสถ์ครับ 정말 막 그 바지에 그 진물이 줄줄 흐르는데 그 몸으로 교회를 찾아와서 ตามตัวเนี่ยจะมีน้ำหนองไหลครับในสภาพนั้นครับมาโบสถ์ในสภาพนั้นครับ 너무 감사하고 기뻤어요. แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณและดีใจกันมาก 그분의 이름이 원래 이제 그 후안 카를로스 멜가리인데 ความจริงชื่อเขามีชื่อว่าฮวนการูลุสเมกา 더 이상 저를 후안 카를로스 멜갈로 부르지 마시고 แต่อย่าเรียกผมว่าฮวนการูลุสเมกาอีกต่อไป 후안 카를로스 나사로라고 불러주세요. แต่ให้เรียกผมว่าฮวนการูลุสนาซารัต 예, 그분이 살아서 저희들 교회에 돌아온 게 너무 큰 기쁨이 되었습니다. เป็นความดีใจเป็นปีอย่างมากครับที่เขาได้รอดกลับมาในคริสตจักรของเรา 그때 병실에 있던 사람들은 다 죽었대요. เขาบอกว่าคือคนที่อยู่ในห้องผู้ป่วยที่นั่นกับเขาตอนนั้นเนี่ยตายหมดแล้ว 이분이 ครับ 56일 만에 살아서 자기 발로 걸어서 나오니까 แต่พอเขาได้เดินออกมาด้วยเท้าของเขาเองเมื่อเวลาผ่านไป56 วัน 거기 저 의사들 간호사들이 전부 나와서 박수 쳐줬다더라고요. ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่านางพยาบาลที่นั่นก็คือออกมาตบมือกันให้ทั้งหมดเลยครับ 참 신기한 건 그분이 살아나신 이후에 คือสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยหลังจากที่เขาได้รอดออกมา 하나님이 그분을 통해서 놀랍게 일을 하기 시작하는 พ 거예요. ระเจ้าเริ่มทำงานกับเขาอย่างอัศจรรย์มาก 시간이 없어서 다 말씀 못 드리지만 ไม่มีเวลาก็เลยพูดเรื่องของเขาได้ไม่ทั้งหมดครับ 이분은 그냥 옷에 티켓 하나 파는 분이었는데 เขาเป็นคนที่ขายเสื้อผ้าอะไรแค่นิดเดียวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ 이분이 하나님이 이분을 통해서 많은 일을 하시는데 막 많은 대통령들을 만나게 하시는 거예요. แต่พระเจ้าเริ่มทำงานกับเขาอย่างยิ่งใหญ่มากเลยครับให้เขาได้พบกับประธานาธิบดีครับ 또 저도 이렇게 대통령을 만나게 해주는 거예요. และให้ผมได้พบกับประธานาธิบดีอีกครับ 그러면서 이제 그 대사 그 아르헨티나에 있는 그 대사님이 가장 신뢰하는 사람이 된 거예요. แล้วกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือกับ 저기 ท่านทูตมากที่สุดครับ 저 사진이 이제 꽃을 든 분이 이제 그 대통령이고 이제 옆에 있는 분이 대사님인데 คนที่ถือดอกไม้คือประธานาธิบดีคนที่อยู่ข้างๆนั้นก็คือเป็นท่านทูตครับ 대통령들과 자주 만날 수 있게 된 거죠. กลายเป็นว่าทำให้ได้พบกับประธานาธิบดีบ่อยๆครับ 제가 어디 가 있는데 사진을 보내줬어요. เมื่อตอนที่ผมไปไหนก็ส่งรูปมาครับ 또 더 전에 있던 대통령 아주 그분도 지금도 이제 파워가 있는데 그분하고 사진 찍어가지고 저한테 또 보내주는 거예요. แล้วได้พบกับประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีครับก่อนหน้านี้ครับเขาเองก็มีพลังมากในตอนนี้ก็ไปถ่ายรูปกับเขาแล้วส่งรูปมาให้ผมอีก 이분은 원래 이제 볼리비아 출신인데 ความจริงคนนี้เนี่ยบ้านเกิดเขาอยู่ที่โบลิเวีย
어느 날 누구하고 이렇게 어깨 동무하고 사진을 보내셨는데 보니까 아르헨티나 대통령하고 어깨 동무하고 사진을 보내셨더라. แต่วันหนึ่งเขากอดคอกับคนหนึ่งแล้วถ่ายรูปก็คือเป็นประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาและถ่ายรูปครับ 사진이 올라와야 되는데 ครับจะต้องมีรูปขึ้นมานะครับ 하나님이 이분을 통해서 너무 놀랍게 일을 하시는 거예요. พระเจ้าทำงานกับคนคนนี้อย่างยิ่งใหญ่มากเลยครับ 그래서 이분을 통해서 올해 이제 그 볼리비아에서 200주년 독립기념일 그 행사를 IOIF가 주관해서 하게 됐어요. แล้วในครั้งนี้ครับที่ประเทศโบลิเวียครับได้จัดงานของชาติครับที่ได้เป็นอิสรภาพครบรอบ 200 ปี ให้ทาง IWF เป็นผู้จัดงานนี้ครับ 이 사진은 이제 아까 그 사진은 이제 전 아르헨티나 대통령인데 ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นอดีตประธานาธิบดีของอาร์เจนตินา 또 นะ 하나 ค 더 รับ 있는데 그게 이제 또 전 볼리비아 대통령이고 ก็จะมีรูปนี้นะครับเป็นอดีตประธานาธิบดีของโบลิเวีย 그러면서 하나님께서 새로운 길들을 막 그분에게 열어주시면서 คือพระเจ้าได้เปิดทางใหม่ให้กับคนคนนี้ครับ 이분이 이제 정말 하나님의 은혜로 이렇게 또 이제 큰 회사를 또 만들게 됐고 แล้วท่านนี้ก็ได้เปิดบริษัทใหญ่โดยผ่านทางพระคุณของพระเจ้า 근데 이제 이번에 그 200주년 독립 그 행사에 나라를 빛낸 영웅 중에 이분이 선택이 된 거예요. แล้วในงานครบรอบ 200 ปีนี้ครับของประเทศครับแล้วเขาได้รับการคัดเลือกครับเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ประเทศเนี่ยได้เป็นประโยชน์กับประเทศและให้ประเทศได้มีความสว่าง 정식 이제 외교부를 통해서 이제 이분이 나라를 빛낸 인물로 선정이 되어서 이제 상을 받게 됐어요. เขาได้รับการเลือกอย่างเป็นทางการครับจากประเทศว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ให้ประโยชน์เป็นผู้ที่ได้ส่องประกายกับประเทศแล้วได้รับการเลือกและได้รับรางวัลครับ 저는 제가 그분을 통해서 무엇을 받느냐면 สิ่งที่ผมได้เห็นโดยผ่านทางเขาก็คือ 우리가 믿는 하나님은 어떤 하나님인가? พระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าแบบไหน 박 목사님께서 믿으시는 하나님은 어떤 하나님이에요? พระเจ้าที่อาจารย์พาร์คเชื่อเป็นพระเจ้าแบบไหนครับ 정갈에게 물려서 그 독에 죽어가는 사람에게도 กับคนที่ถูกแมลงป่องต่อยและกำลังตายด้วยพิษของแมลงป่อง 네가 이 말씀을 믿으면 산다고 하시는 분이에요. เป็นผู้ที่บอกว่าถ้าเธอเชื่อพระคำนี้เธอจะรอด 암에 걸려서 죽어가는 사람에게도 กับคนที่เป็นโรคมะเร็งและกำลังจะตาย 말씀을 믿는 믿음으로 산다고 하시는 분이 박 목사님이시고 ผู้ที่บอกว่าถ้าเชื่อในพระคำแล้วจะรอดนั่นคืออาจารย์พาร์คครับ 그 믿음 그대로 살리시는 거예요. และพระเจ้าทรงช่วยตามความเชื่อนั้น 그렇죠? ถูกไหมครับ 예, 우리가 믿는 하나님은 그런 하나님. พระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าแบบนี้ครับ 예, 정말 죽은 자도 살리시는 하나님. เป็นพระเจ้าที่ช่วยแม้กระทั่งคนตายให้ฟื้นขึ้น 정말 암에서도 건지시는 하나님. เป็นพระเจ้าที่ช่วยออกมาจากโรคมะเร็ง 정갈의 독에서도 건지시는 하나님. เป็นพระเจ้าที่ช่วยจากพิษของแมลงป่อง 그 하나님을 우리의 하나님으로 믿고 있잖아요. เราเชื่อพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าของเราอยู่ไม่ใช่หรอกครับ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 왜 우리가 믿는 하나님은 그런 하나님. ใช่ครับพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าแบบนี้ครับ 너무 그 하나님이 감사했어요. รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้านี้มากเลยครับ 우리 성교의 하나님, พระเจ้าในมิชชั่นของเรา 정말 우리 교회의 하나님, พระเจ้าในโบสถ์ของเรา 우리 목사님의 하나님, พระเจ้าของอาจารย์ของเรา 그 하나님이 나의 하나님이 되셨고 พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าของฉัน 예, 저와 여러분의 하나님이 되었다는 것입니다. กลายเป็นพระเจ้าของผมและทุกท่านครับ 여러분은 그 하나님을 하나님으로 우리는 믿고 사는 거예요. เราใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในพระเจ้านั้นครับ 얼마나 감사한지. น่าขอบคุณมากขนาดไหนครับ 이번에 이제 한국에도 오셔가지고 ครั้งนี้เองเขาก็ได้มาที่ประเทศเกาหลี 그 기업인들 모임 중에 자기가 어떻게 살았는지 แล้วเข้าไปในฟอรัมของ ต่อ ผู้นำการนัก 하나님이 어떻게 그분을 통해서 일하시는지 그 기업인들에게 간증을 하더라고요. นักธุรกิจแล้วได้ให้คำพยานกับพวกผู้คนเหล่านั้นครับ 돈을 버는 기업만 운영하는 것이 아니라 ไม่ใช่ดำเนินเพียงแค่ธุรกิจ 이제 믿음으로 이제 그 기업을 운영하고 이 사업을 하는 그리고 복음을 섬기는 그 간증이 많은 사람들에게 귀감이 되었습니다. ก็ได้พูดถึงความเชื่อในการทำธุรกิจและความเชื่อเหล่านี้กับผู้คนมากมายครับและผู้คนมากมายได้ยินก็ได้ประทับใจและรับเข้ามาในใจ 여러분 하나님은 어떤 사람을 통해서 일하셔요? พระเจ้าทรงทำงานโดยผ่านทางคนแบบไหนครับทุกท่าน 예, 기록된 말씀 그대로를 믿는 사람을 통해서 일하십니다. ครับทรงทำงานโดยผ่านทางผู้ที่เชื่อตามพระคำที่ได้บันทึกไว้ครับ 우리 사도행전 27장 말씀을 잠깐 보겠습니다. เราจะไปดูในพระคำ
กิจการของอัครทูตบทที่ 27 นะครับ 이 사도행전 27장에 이런 말씀이 있습니다. ในพระคำกิจการของอัครทูตบทที่ 27 จะมีบันทึกไว้อย่างนี้นะครับ 사도행전 27장 25절 말씀인데요. บทที่ 27 ข้อที่ 25 นะครับ 그러므로 여러분이 안심하라. 나는 내게 말씀하신 그대로 되리라고 하나님을 믿노라. ดูก่อนท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นจงทำใจดีๆไว้และข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าว่าการจะเป็นไปเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงกล่าวแก่ข้าพเจ้านั้น 이거는 사도 바울이 이제 그 로마로 이제 죄수의 신분으로 이제 가는 그 배의 여정을 이야기하고 있습니다. ตรงนี้กำลังพูดถึงการเดินทางของเปาโลที่กำลังไปสู่โรมในฐานะนักโทษครับ 배에는 276명이 타고 있었습니다. แล้วในเรือลำนั้นมีคน 276 คนนั่งอยู่ 배 안에는 많은 다양한 신분의 사람들이 있었는데요. ในเรือก็จะมีคนฐานะที่แตกต่างกันอย่างมากมาย 선장도 있고 선주도 있고 มีทั้งกัปตันเรือและลูกเรือ 예, 백부장도 있고 군인들도 있고 มีทั้งนายร้อยและทหาร 예, 그리고 선원들도 있고 มีทั้งคนในเรือ 예, 근데 거기에도 죄수들이 있었습니다. แล้วในนั้นเองก็มีนักโทษครับ 사도 바울은 그 많은 사람들 중에 신분이 가장 낮은 죄수의 신분으로 있었습니다. แล้วเปาโลเนี่ยอยู่ในฐานะที่ต่ำที่สุดในจำพวกนั้นคืออยู่ในฐานะคือเป็นนักโทษครับ 근데 그 중에 이제 그 유라굴로라는 큰 광풍을 만났는데요. แต่ได้พบกับพายุครับพายุร้ายครับ 몇 날 며칠 동안 해와 달이 보이지 않을 정도로 아주 그 광풍으로 인해서 고생을 하고 있었습니다. จนจะต้องยากลำบากเพราะพายุนี้ครับโดยที่ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยเป็นเวลาหลายวันมากครับ 그래서 모든 사람들이 이제는 이제 절망 속에 있을 때 เมื่อตอนที่คนมากมายอยู่ในความสิ้นหวัง 밑에 이제 숨겨져 있던 가려져 있던 하나님의 종을 많은 사람들 앞에 드러내셨습니다. พระเจ้าได้ทรงปรากฏพระรับใช้ของพระเจ้าที่อยู่ข้างใต้สุดที่ถูกซ่อนไว้ให้ปรากฏขึ้น 어떤 하나님의 종을 드러냈죠? ได้ปรากฏผู้รับใช้แบบคนไหนครับ 나는 내게 말씀하신 그대로 되리라고 하나님을 믿는 하나님의 종이죠. ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้เชื่อตามที่พระเจ้าตรัสกับฉันตามตรงนั้น 말씀하신 그대로 이루어질 것을 믿는 그 하나님의 그 믿음을 가진 하나님의 종을 드러내시더라고요. ได้ปรากฏผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เชื่อตามที่พระเจ้าได้ตรัสว่าการนั้นจะเป็นขึ้นจริง 여러분 우리의 삶 속에는 때로는 광풍이 올 때가 있습니다. ทุกท่านครับบางทีในชีวิตของเราก็จะมีพายุใหญ่เข้ามาในชีวิตของเราครับ 앞이 보이지 않는 희망이 보이지 않는 그런 절망스러운 형편이 올 때도 있습니다. หรือว่าจะมีสถานการณ์ที่เข้ามาหาเราโดยที่เราไม่เห็นข้างหน้าเลยครับมืดไปหมด 여러분 그 어려움이나 형편은 우리에게 무슨 일을 하느냐면 ความยากลำบากนั้นและสถานการณ์นั้นทำงานอะไรกับเราครับ 우리 속에 하나님의 말씀을 믿는 믿음을 드러내고 싶어 하시는 거예요. อยากจะปรากฏความเชื่อที่เชื่อในพระคำของพระเจ้าให้กับเราครับ 예, 평상시에는 믿음이 있는 사람과 믿음이 없는 사람이 구분이 안 되지만 โดยทั่วไปเราจะแยกแยะไม่ออกครับระหว่างคนที่มีความเชื่อและไม่มีความเชื่อ 이제 그런 광풍과 어려움이 그런 믿음을 드러내는 일을 하죠. แต่โดยผ่านทางพายุนั้นและปัญหานั้นทำให้ปรากฏความเชื่อเหล่านี้ออกมาครับ 예, 그런데 사도 바울은 분명히 이야기했습니다. แล้วเปาโลได้พูดอย่างชัดเจนครับ 내게 말씀하신 그대로 되리라고 하나님을 믿노라. ว่าเชื่อในพระเจ้านั้นที่พระเจ้าได้บอกการนั้นกับฉันว่าการนั้นจะเกิดขึ้นจริงตามนั้น 그 하나님의 종을 통해서 โดยผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้านั้น 276명의 모든 사람들이 구원을 받습니다. คนทุกคน 276 คนได้รับความรอดครับ 예, 하나님은 어떤 사람을 쓰십니까? พระเจ้าใช้คนแบบไหนครับ 어떤 사람을 통해서 정말 생명을 구원하기를 기뻐하십니까? พระเจ้าดีใจกับการช่วยโดยผ่านทางคนแบบไหนครับ 말씀하신 그대로 되리라고 하나님을 믿는 그 믿음을 가진 사람을 통해서 하나님은 그 일을 하시는 거죠. พระเจ้าทำงานโดยผ่านทางคนที่เชื่อในพระคำว่าจะเป็นไปตามอย่างนั้นอยากจะใช้คนเหล่านั้นและทำงาน 저희들에게는 박 목사님이 계시죠. กับพวกเรามีอาจารย์พาร์คใช่ไหมครับ 제가 목사님을 통해서 배운 게 뭘까요? สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากอาจารย์คิดว่าคืออะไร 목사님은 ครับ 말씀하신 그대로 되리라고 하나님을 믿으시더라고요.
อาจารย์เชื่อในพระเจ้าว่าจะเป็นไปตามนั้นที่พระเจ้าตรัสครับ 말씀 외에 다른 것은 아무것도 인정하지 않으시고 นอกจากพระคำนั้นแล้วอาจารย์ไม่ยอมรับอย่างอื่นเลยครับ 그 말씀만을 믿는 믿음으로 이야기를 하시는 거예요. แล้วพูดด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระคำนั้นอย่างเดียวเท่านั้นครับ 절대 죽지 않아. ไม่ตายเด็ดขาด 의사들은 다 죽는다고 말해도 ถึงหมอทุกคนบอกว่าตาย 말씀을 믿으면 살 수 있어. ถ้าเชื่อพระคำรอด 새 힘을 얻게 돼. จะมีเรี่ยวแรงใหม่ 그 암 그거 아무것도 아니야. โรคมะเร็งนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นเล็กน้อย 누가 그런 얘기를 할 수가 ใคร 있습니까? จะพูดคำนี้ได้ล่ะครับ 예, 하나님의 말씀을 그대로 이루시는 것을 믿는 그 믿음을 가진 사람. คนที่มีความเชื่อในพระเจ้าว่าทำตามที่พระเจ้าตรัส 하나님은 그 사람을 통해서 일하시는 거예요. พระเจ้าทำงานโดยผ่านทางคนนั้นครับ 예, 제가 오늘 여호수아 성경을 읽었는데요. วันนี้ผมได้อ่านในพระคัมภีร์โยชูวาไปครับ 본문 말씀을 좀 드리도록 하겠습니다. ครับจะกลับไปดูในพระคัมภีร์หัวข้อหลักของเรานะครับ 이 이야기는 두 명의 정탐꾼에 관한 이야기입니다. เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสอดแนมสองคนครับ 예, 그 중에 한 명은 이름이 살몬인데요. และหนึ่งในนั้นมีคนหนึ่งชื่อว่าซาลมอน 살몬은 이제 그 라합과 결혼해서 보아스를 낳았어요. แล้วเขาได้สุดท้ายแต่งงานกับลาหับแล้วก็ได้มีลูกครับ 그리고 이제 그 보아스를 통해서 결국은 이제 예수님이 태어나는 이야기죠. มีลูกที่ชื่อว่าโบอาดครับและโดยผ่านทางโบอาดนี้ได้มีพระเยซูประสูติออกมาใช่ไหมครับ 이 두 명의 정탐꾼은 어떤 정탐꾼이었습니까? แล้วคนสอดแนมสองคนนี้เป็นคนสอดแนมแบบไหนครับ 여러분 이 정탐꾼은 다른 말로 말하면 간첩. คนสอดแนมสองคนพูดง่ายๆครับหมายถึงสปาย 예, 영어로 하면 스파이. ครับภาษาอังกฤษเรียกว่าสปายครับ 예, 태국 말도 스파이예요. ภาษาไทยก็เรียกว่าสปายเหรอครับ 여러분 이 스파이는 어떤 사람이 스파이예요? คนแบบไหนครับที่เราเรียกว่าสปายครับ 저도 영화를 좀 봤는데요. ผมเองก็เคยดูหนังนะครับ 007 영화 봤어요. เคยดูหนัง007ครับ 여러분 보셨어요? เคยดูไหมครับ 간첩은요 อย่างสปายเนี่ย 보통 사람이 간첩되는 거 아니에요. ไม่ใช่คนทั่วไปปกติจะเป็นได้นะครับ 이 굉장히 언어에 익숙해야 되고요. 다른 언어 배우는데 익숙해야 돼요. จะต้องเป็นคนที่เก่งและก็เรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้ดีครับ 이제 현지인과 전혀 구분 없이 이렇게 자연스럽게 말할 수 있어야 돼요. ต้องสามารถพูดได้เหมือนกับคนท้องถิ่น 예, 그리고 여러 언어들도 할 줄 알아야 되고. และต้องสามารถพูดได้หลายภาษาครับ 그리고 변장술에도 굉장히 익숙해야 되고. แล้วต้องเก่งในการเปลี่ยนหน้าด้วยครับ 예, 굉장히 똑똑해야 되고. ต้องฉลาดมากๆครับ 무술도 잘해야 돼요. 무술. แล้วต้องมีก็คือต้องมีวิชาที่ดีด้วยใช่ไหมครับการต่อสู้กลยุทธ์ 그렇죠? ถูกไหมครับ 멍청하면 스파이 될 수 있어요, 없어요? ถ้าโง่แล้วเป็นคนสอดแนมเป็นสปายได้ไหมครับ 금방 들통나요. จะโดนจับได้ทันทีเลยครับ 금방 너 스파이구나 하고 잡혀가요. จะโดนจับเธอสปายนี่และโดนจับไปทันทีครับ 예, 그래서 굉장히 똑똑해야 돼요. เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่ฉลาดมากๆครับ 그 007 영화 같은데 보면 อย่างถ้าดูหนังเรื่อง007 너무 재밌죠. จะสนุกมากเลยครับ 왜 그러냐면 막 너무 잘 속여요. เพราะว่าจะหลอกเก่งมากเลยครับ 변장도 잘하고 จะแต่งตัวเองให้เก่ง 이 언어도 잘하고 พูดภาษาก็เก่ง 그리고 무술도 잘하고 แล้วก็มีกลยุทธ์ที่เก่ง 막 똑똑해요. 정말 똑똑해요. จะฉลาดมากจริงๆครับ IQ가 보통 사람보다 굉장히 높아요. จะมี IQ ที่สูงกว่าคนปกติเป็นอย่างมากครับ 이제 이런 사람이 스파이가 돼야 되는 거죠. คนแบบนี้ครับจะต้องเป็นสปายครับ 근데 여호수아가 보냈던 두 명의 스파이는 그런 스파이일까요? แต่สปายสองคนที่โยชูวาส่งไปคิดว่าจะเป็นสปายแบบนั้นไหมครับ 가자마자 들통났어요. ไปปุ๊บโดนจับทันทีครับ 스파이다 하고 들통났어요. โดนจับก็สปายนี่ 그러니까 얼마나 멍청한 스파이예요. คือเป็นสปายที่โง่ขนาดไหนล่ะครับ 딱 옷 복장 봐도 이거 완전히 이스라엘에서 이렇게 위장을 해서 온 스파이인 거 금방 드러났어요. ดูจากการแต่งตัวปุ๊บรู้ทันทีครับคนนี้ไม่ใช่คนของเราเป็นคนอิสราเอลนี่ 그리고 그 드러나는데 별로 발각되는데 시간이 걸리지 않았고 그리고 이제 누구 집에 들어갔어요? การที่โดนจับได้ใช้เวลาไม่นานครับโดนแป๊บเดียวก็โดนจับได้แล้วเข้าไปในบ้านใครนะครับ 뭐 국방부 장관 집에 들어갔다든지 뭐 그런 아주 유능한 사람은 집에 들어간 것도 아니고 ไม่ได้เข้าไปในบ้านของแบบรัฐมนตรีหรือว่าคนที่มียศตำแหน่งหรือคนที่มีอำนาจอะไรครับ 그렇죠?
그렇죠? ถูกไหมครับ 영화에 보면 막 아주 높은 사람 집에 싹 들어가지고 그 사람만 딱 죽이고 나오고 그러잖아요. ถ้าดูตามหนังก็จะเข้าไปในบ้านของคนที่มีอำนาจสูงแล้วไปฆ่าคนนั้นและหนีออกมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 근데 이 정탐꾼은 어디에 갔어요? แต่คนสอดแนมนี้ไปไหนครับ 기생집에 갔어요. 기생집에. ไปบ้านของโสเพณีครับ 무슨 스파이가 기생집에 들어가요? สปายอะไรเข้าไปในบ้านโสเพณีครับ 근데 기생이 딱 봐도 이거 스파이야. 이스라엘에서 온 스파이. แต่พอโสเพณีเองก็ยังดูและมองออกครับนี่คนมาจากอิสราเอลครับ 그래서 기생이 숨겨줬어요. แล้วคนก็คือโสเพณีเนี่ยคอยซ่อนตัวพวกเขาให้ครับ 그래서 기생의 도움을 받아가지고 ได้รับความช่วยเหลือจากโสเพณี 거기서 벌벌 떨고 숨어 있다가 แล้วก็ตัวสั่นกลัวอยู่ในนั้น 또 밖에 나가서 3일 동안 또 숨어 있었어. 숨어 และ 있어. หนีออกไปข้างนอกแล้วหนีและซ่อนตัวอยู่ข้างนอกอีก3 วัน 여러분 이런 스파이는 얼마나 멍청한 스파이예요. สปายแบบนี้เป็นสปายที่โง่ขนาดไหนล่ะครับ 창피한 스파이. เป็นสปายที่น่าอายมากเลยครับ 부끄러운 스파이예요. เป็นสปายที่ต้องได้รับความอับอายครับ 그리고 3일 동안 이제 숨어 있다가 돌아왔어요. หนีเป็นก็คือซ่อนตัวอยู่เป็นเวลา3 วันและกลับมา 이제 스파이가 가서 많은 걸 잘 살피고 다 알아보고 다 그래야 되는데 정보를 캐내고 그래야 되는데 สปายเนี่ยต้องไปดูหลายที่ว่าเป็นยังไงมีข้อมูลยังไงต้องคอยสืบหาและกลับมาใช่ไหมครับ 첫 번째 간집이 그 기생집이었고 บ้านหลังแรกที่ไปคือบ้านของลาฮับคน 그 นี้ 집에만 숨어 있다가 나온 거예요. และซ่อนอยู่แต่บ้านหลังนั้นและหนีออกมา 그리고 여호수 앞에 이제 돌아갔습니다. และกลับมาหาโยชูวา 그리고 무슨 얘기를 했냐면 และพูดว่าอะไรครับ 25절에 그 두 사람이 돌이켜 산에서 내려와 강을 건너 눈의 아들 여호사에게 나와서 그 당한 모든 일을 고하고 그랬습니다. ได้บอกว่าใน 23절 ในข้อที่ 23 นะครับ ได้บอกว่าชายทั้งสองก็ลงมาจากภูเขาอีกและข้ามไปหาโยชูวาบุตรนูนและเล่าเหตุการณ์ซึ่งเกิดแก่ตนให้ฟัง 자 숨어 있다가 와서 뭘 이야기했어요? ซ่อนตัวอยู่และได้พูดว่าอะไรนะครับ 여기 보니까 그 당한 모든 일을 고하고 그랬습니다. เล่าเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นแก่ตนให้ฟัง 그들이 당한 일, เรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเขา 뭐 그들이 뭘 한 일 이런 게 아니고 ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาได้ทำนะครับ 당한 일을 이야기했어요. พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเขาที่พวก 여러분도 เขาโดน 여러분도 일 좀 당해 보셨어요? ทุกท่านเองก็เคยโดนอะไรแบบนี้ไหมครับ 예를 들면 뭐 사기를 당해 본다든지, อย่างเช่นโดนโกง 사고를 당했다든지. หรือว่าโดนอุบัติเหตุถูกอุบัติเหตุ 여러분 뭔 일을 당해요. เจอกับเรื่องอะไรบางอย่าง 그건 다시 말하면 피해자. พูดง่ายๆครับว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหาย 여러분 어떤 일에 피해자가 되신 적 있어요? เราเคยเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายในเรื่องบางเรื่องไหมครับ 길을 가다 소매치기 당했다. อย่างเช่นเดินอยู่มีคนลักขโมยไป 길에서 강도를 당했다. หรือเดินอยู่เจอโจรปล้น 사고를 당했다. หรือว่าเจออุบัติเหตุ 아니면 뭐 사기를 당했다. หรือว่าโดนโกง 당했단 말이죠. คือโดนนั่นเองครับ 당해 보신 적 있는 분 손 한번 ใคร 들어보세요. ที่เคยโดนยกมือขึ้นหน่อยครับ 이쪽은 별로 안 당해 보셨네. ฝั่งนี้รู้สึกไม่เคยโดนนะครับ 우리는 살면서 무언가를 당해 본 적이 있죠. ตอนที่เราใช้ชีวิตเราเคยโดนอะไรบางอย่างถูกไหมครับ 여러분 어떤 일을 당하면 어떤 마음이 들어요? เมื่อตอนที่เราโดนอะไรกับเรื่องหนึ่งเราจะรู้สึกยังไงครับ 너무 속상해요. รู้สึกเสียใจมากครับ 화가 나요. รู้สึกโมโหครับ 여러분 화 나요 안 나요? 뭘 당하면? เมื่อที่โดนเรื่องอะไรเราโมโหไหมครับ 도둑질 당하고 강도 당하고 소매치기 당하고 사기 당하면 화 나요 안 나요? โดนขโมยโดนปล้นโดนโกงโมโหไหมครับ 예, 나에게 피해를 준 사람에 대해서도 화가 나지만 โมโหกับคนที่ทำให้เราเสียหายด้วยก็จริง 그 일을 당한 내 자신에 대해서도 너무 화가 나는 거예요. แต่โมโหกับตัวเองด้วยครับที่เจอเรื่องแบบนั้น 내가 좀 조심할 걸. ฉันน่าจะระวังกว่านี้ 내가 좀 더 생각을 할 걸. ฉันน่าจะคิดมากกว่านี้ 이거 내가 바보야. ฉันนี่มันโง่มากเลยฉันมันโง่จริง 내가 왜 그때 거기 ๆ 갔을까? ทำไมตอนนั้นฉันไปที่นั่นกันแน่ 사람들은 자기에 대해서도 화가 나는 거예요. คนจะโมโหกับตัวเองด้วยครับ 이게 이제 피해자의 마음이에요. นี่คือ 피해자. จิตใจของผู้เสียหายครับ 이해가 되시죠? พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ 피해를 당해 보신 분들은 알아요. คนที่เคยโดนจะรู้สึกครับจะรับรู้เรื่องนี้ครับ 정말 마음에 상처가 많아요. จะมีบาดแผลในใจเยอะมากครับ 그리고 말하는 것도 창피해요. 창피해. และการพูดเหตุการณ์นั้นก็จะรู้สึกอายด้วยครับ 사고 당해봐요.
ลองโดนอุบัติเหตุดูสิครับ 예, 창피해요. จะรู้สึกอายครับ 예, 그래 이 사람들이 지금 스파인데 คือคนเหล่านี้เป็นสปายครับ 영웅스러운 그런 얘기를 한 게 아니에요. ไม่ได้พูดเล่าเหตุการณ์เหมือนวีรบุรุษอะไรอย่างนี้ค 내가 รับ 거기 가가 그 여리고생에 가가지고 싹 다 죽이고 다 제압하고 내가 다 했어. 정보 다 캐내고 다 했어요. อ๋อผมไปที่เยริโคมาเนี่ยไปฆ่าคนนั้นมาไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำอย่างนี้มา 자기가 잘하고 정말 훌륭했던 그런 일을 이야기한 것이 아니라 ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ตัวเองทำได้ดีและยอดเยี่ยมครับ 자기가 당한 일을 이야기했다는 거예요. พูดถึงเรื่องที่ตัวเองโดนมาครับ 내가 너무 어리석었고 อ๋อฉันนี่มันโง่จริง 내가 너무 부족했고 ๆ ฉันนี่มันบกพร่องมากๆเลย 아 내가 정말 숨었고 ฉันเนี่ยไปซ่อนตัวแบบนี้ 내가 도망쳤고 ฉันหนีไปอย่างนี้ 너무 무서워서 바지에 오줌 쌀 뻔했고 ฉันกลัวมากจนเกือบฉี่ราดที่กางเกง 그 기생이 아니었으면 나 죽었을 텐데 ถ้าไม่ใช่เพราะโสเภณีคนนั้นฉันคงตายไปแล้ว 막 벌벌 떨었어요. ตัวสั่นอยู่ครับ 이제 이런 부끄러운 이야기를 한 거예요. พูดถึงเรื่องน่าอับอายเหล่านี้ไปครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 예. 그 다음에 한 얘기가 중요해요. ที่สำคัญคือคำที่พูดต่อจากนี้ครับ 이제 24절에 뭐라고 했냐면 ในข้อที่ 24 ได้บอกว่าอะไรครับ 또 여호사에게 이르되 진실로 여호와께서 그 온 땅을 우리 손에 붙이셨으므로 그 땅의 모든 거민이 우리 앞에서 간담이 독도이다. และเขากล่าวแก่โยชูวาว่าพระเจ้าทรงมอบแผ่นดินนั้นทั้งหมดไว้ในมือของเราแน่นอนแล้ว และยิ่งกว่านั้นอีกชาวบ้านชาวเมืองในแผ่นดินนี้ก็มีใจคันคร่ามไปเพราะเราเป็นเหตุ 24절과 그 23절과 24절이 너무 다른 거예요. คือข้อที่ 23 กับข้อที่ 24 แตกต่างกันมากเลยครับ 23절에는 자기의 당한 일을 이야기하고 ข้อที่ 23 ได้พูดถึงเรื่องที่ตัวเองโดนมา 아 그래서 왜 저를 보냈어요? แล้วส่งฉันไปทำไมล่ะ 아 나 이제 다시는 안 갈래요. ฉันจะไม่ไปอีกแล้ว 나 너무 마음이 상해요. ฉันรู้สึกเสียใจปวดใจมากเลย 이렇게 말한 게 아니라 เขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับ 그 당한 모든 일을 고하고 난 뒤에 หลังจากที่เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองโดนมาทั้งหมด 야 하나님께서 정말 그 백성을 우리 손에 붙였습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ให้ประชากรที่นั่นกับเราอย่างแน่นอนแล้ว 야 우리 앞에서 그 사람들의 간 담이 다 녹았어요. พวกเขาเนี่ยได้กลัวพวกเรามากในตอนนี้ 여러분 여리고성 백성들의 간담이 녹았어요. 이 스파이들 이 간담이 다 녹았어요. คนในเมืองเยริโคใจหายหรือว่าจิตใจของพวกสปายเหล่านี้ใจหายครับ 예? 여리고성 백성들이 막 벌벌 떨고 막 그렇게 했어요. 아니면 저 이 스파이들이 벌벌 떨었어요. คนในเมืองเยริโคตัวสั่นกลัวอยู่ในบ้านหรือว่าพวกสปายต่างหากครับที่กลัวตัวสั่นอยู่ครับ 여리고성 백성들이 막 숨었어요. 아니면 이 스파이들이 숨었어요. คนในเมืองเยริโคไปซ่อนตัวหรือว่าสปายเหล่านี้ที่ไปซ่อนตัวกันแน่ครับ 자기들이 숨었고 자기들이 벌벌 떨었는데 ตัวพวกเขาเองครับที่ไปซ่อนตัวแล้วตัวพวกเขาเองที่พวกเขาไปหนีและกลัว 자기들이 정말 그 두려워했고 자기들이 도망쳤는데 ตัวพวกเขาเองต่างหากที่รู้สึกกลัวและหนีไป 와 그 백성들이 정말 우리 앞에서 벌벌 떨고 แต่พวกเขาได้บอกว่าพวกประชาชนกำลังกลัวตัวสั่นต่อหน้าพวกเรา 정말 하나님은 우리 손에 그들을 붙였습니다. พระเจ้าได้มอบพวกเขาในมือของเราแล้ว 이렇게 말했다는 것이죠. พูดอย่างนี้ครับ 예, 저는 어떤 선교사가 되고 싶었냐면 ครับ ผมอยากจะเป็นมิชชันนารีแบบไหนรู้ไหมครับ 싸웠노라 이겼노라 내가 정말 멋진 그 공을 세운 선교사가 되고 싶었어요. ผมเป็นคนที่สู้และชัยชนะอยากจะเป็นคนที่ได้สร้างผลงานที่มันเท่และดีมาก 뭔가 잘하고 뭔가 멋진 그 간증을 가진 그런 스마트한 그런 이 007 같은 그런 이제 그런 선교사가 되고 싶었어요. อยากจะเป็นมิชชันนารีที่สมาร์ทมากเหมือนกับ 007 นี้ครับ 내가 잘한 것을 들고 오고 싶었어요. ผมอยากจะถือสิ่งที่ดีออกมาหาครับ 그런데 하나님은 저를 그런 선교사로 만드시는 게 아니라 แต่พระเจ้าไม่ได้สร้างผมให้กลายเป็นมิชชันนารีแบบนั้นครับ 예, 하나님은 제게서 정말 부끄럽고 형편없는 제 많은 모습을 보여주셨어요. แต่พระเจ้าทรงให้ผมได้เห็นสภาพที่มันน่าอายและไม่มีอะไรเลยในตัวผมครับ 정말 내가 한 짓이 얼마나 부끄럽고 형편없는 짓인지 สิ่งที่ผมได้กระทำไปนั้นมันน่าอายมากขนาดไหนและอับอายขนาดไหน 내가 얼마나 보잘것없고 내가 그런 사람인지를 하나님은 계속해서 보여주셨어요. พระเจ้าทรงให้ผมเห็นเรื่อยๆเขาว่าผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรและบกพร่องมากขนาดไหน
진짜 한국에서 처음 이제 멕시코로 파송을 받았을 때 ตอนแรกเลยที่ถูกส่งตัวไปที่เม็กซิโกจากเกาหลี 그래서 이제 선교를 하고 이제 한국으로 다시 돌아올 때는 네. 더 멋진 간증을 가지고 돌아오고 싶었는데 ตอนที่ไปรับใช้พระเจ้าอยู่ที่เม็กซิโกและกลับมาที่เกาหลีอยากจะนำคำพยานที่ดีมากกลับมา 이제 3년 반 뒤에 한국에 돌아왔는데 แต่3 ปีครึ่งผ่านมากลับมาที่เกาหลี 아, 내가 문제거리가 되어져 있었어요. ผมกลายเป็นตัวปัญหาครับ 내가 교제 대상이 되어져 ผม 있고 กลายเป็นคนที่ต้องถูกสามัคคีธรรม 내가 골치 아픈 선교사가 되어져 ผม 있었어요. กลายเป็นมิชชันนารีที่มันน่าปวดหัวมากค 내가 รับ 문제가 많은 선교사가 되어져 ผมกลาย 있어요. เป็นมิชชันนารีที่มีปัญหาเยอะมากครับ 저는 이렇게 돌아오고 싶지 않았는데 ผมไม่อยากจะกลับมาในสภาพนี้เลยครับ 예, 여러분 저는 처음에 선교 나갈 때 야, 내가 그 민족을 위해서 뼈를 묻으리라 이런 마음으로 선교를 떠났는데 ตอนแรกที่ผมออกไปเป็นมิชชันนารีนะครับผมมีใจว่าผมจะไปฝังกระดูกของผมที่นั่นเพื่อคนใน 진짜 ท้องถิ่นนั้น 이 한 목숨 다 바쳐서 정말 그들을 위해서 정말 다 바쳐서 이 복음을 전하고 싶었는데 จะถวายกายของผมทั้งหมดนี้และเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그 멕시코에 가니까 제가 제일 초라한 사람인 거예요. แต่พอไปที่เม็กซิโกผมกลายเป็นคนที่น่าหดหู่ที่สุดเลยครับ 사고를 또 많이 당했어요. แล้วเจออุบัติเหตุเยอะมากครับ 이 차 오토바이를 타고 전도 가다가 차 2대에 치였어요. ขับมอไซค์ไปเผยแพร่แล้วโดนรถ2 คันชนครับ 지금도 여기 뼈가 이렇게 잘못 붙어가지고 이렇게 있어요. 이게. ตอนนี้เองกระดูกเนี่ยก็คือมันติดมันเชื่อมโยงผิดแล้วตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ 차 한 ภาพ 대도 นี้ครับ 아니고 2대에 치여가지고 ไม่ใช่คันเดียวนะครับโดน2 คันชนครับ 어깨뼈도 부러지고 กระดูกไหล่ก็หัก 또 오토바이 타고 전도 가다가 이제 이 연줄에 목이 걸리기도 하고 แล้วขับมอไซค์เผยแพร่โดนเชือกติดคออีกครับ 또 길에서 권총 강도를 만나가지고 죽을 뻔도 하고 แล้วกำลังไปตามทางแล้วเจอโจรที่มีปืนพกปล้นแล้วเกือบตายอีก 이 납치당할 뻔도 하고 เคยเกือบโดนลักพาตัว 그런 일을 많이 당했어요. เจอเรื่องราวเหล่านี้เยอะมากครับ 속에서 화가 나는 거예요. ในจิตใจรู้สึกโมโหครับ 막 그런 일을 당하니까 화병이 생겼어요. 마음에 병이 생겼어요. คือพอเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะๆนะครับมันจะมีความโมโหจะเป็นโรคโมโหครับ 이 나라는 왜 이렇게 범죄자가 많아? ทำไมประเทศนี้มันมีแต่โจรแบบนี้ 사방이 다 저를 노리는 사람들처럼 보였어요. มองไปรอบข้างมีแต่เหมือนคนจะมาทำร้ายผมเท่านั้นครับ 이게 사람 살 곳이야? นี่นะที่คนจะอาศัยได้ 이게 뭐 사람을 죽이기를 아주 쉽게 생각하는 이거 소 죽이는 도축장과 같은 것이었어요. ที่นี่เหมือนกับเป็นสถานที่เหมือนโรงฆ่าสัตว์ที่ฆ่าคนง่ายมากเหมือนโรงฆ่าสัตว์ครับ 그 민족을 향해서 막 분노하는 마음이 생겼어요. มีจิตใจที่โมโหกับคนท้องถิ่นกับประชาชนที่นั่นครับ 여러분 화병 안 걸려보셨죠? ทุกท่านไม่เคยเป็นโรคโมโหแบบนี้ใช่ไหมครับ 저도 화병이 어떤 건지 몰랐는데 ผมเองก็ไม่เคยรู้นะครับว่าโรคโมโหมันคือ 화병에 อะไร 걸리니까 แต่พอเป็นโรคนี้ปุ๊บ 심장도 막 제멋대로 뛰고 หัวใจก็จะเต้นตามใจของมันครับ 잠도 제대로 안 오고 นอนก็ไม่ค่อยหลับ 밥도 먹기 싫고 ข้าวก็ไม่อยากจะกิน 분노만 속에서 쳐올라오는 จะ 거예요. มีแต่ความโมโหความโกรธแต่อยู่ใน 내가 ใจ 하나님의 ครับ 종인데 ผมเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 하나님도 생각이 안 나요. แต่ไม่นึกถึงพระเจ้าเลยครับ 오로지 람보 영화만 생각나요. นึกถึงแต่หนังเรื่องแลมโบ้ครับ M60 총 들고 อยากจะถือปืน 16 ครับ 그냥 다 쏴 죽이고 싶어요. M16 다, และจะยิงฆ่าให้หมดเลยครับ 그냥 다 죽이고 싶어요. คือไม่ได้ใจจะฆ่าให้หมดเลยครับ 이게 무슨 하나님의 종이에요? เนี่ยเหรอครับผู้รับใช้ของพระเจ้า 하나님이 생명을 살려야 되는데 ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องช่วยชีวิตของคนสิครับ 그냥 총으로 다 쏴 죽이고 싶은 그 마음만 일어나는 거예요. แต่มีแต่เกิดแต่จิตใจว่าจะเอาปืนฆ่าให้หมดเลยครับ 그런 또 내 자신이 보이니까 พอเห็นสภาพของตัวเองที่เป็นอย่างนี้ 내가 무슨 하나님의 อ่า 종이야. ผมเนี่ยนะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 내가 무슨 목사야. ผมเนี่ยนะอาจารย์ 이런 마음이 드는 거예요. มันมีจิตใจแบบนี้ครับ 여러분 제 삶 속에 당한 일이 너무 많은 거예요. คือในชีวิตของผมเองก็มีเรื่องที่ผมโดนเยอะมากในชีวิตครับ 하나님을 향해서도 원망이 되게 많았어요. มีคำบ่นกับพระเจ้าก็เยอะแยะอีกครับ 하나님 제가 이곳에 복음 전하러 왔지 무슨 영화 찍으러 왔습니까? พระเจ้าผมมาที่นี่เพื่อมาเผยแพร่ข่าวประเสริฐนะพระเจ้าผมไม่ได้มาถ่ายหนังที่นี่ 왜 이렇게 제게는 이렇게 사건 사고가 많습니까? ทำไมมันมีเหตุการณ์มันมีเรื่องเกิดขึ้นกับผมเยอะแยะมากมายแบบนี้ 뼈를 묻기는 뭔 뼈를 묻어요. จะไปฝังกระดูกได้ยังไงล่ะพระเจ้า 다 내가 다 사람들 다 쏴 죽이고 싶은데 ผมอยากยิงฆ่าคนทั้งหมดที่นั่นครับ 그런 내 자신이 또 미워지고 ก็รู้สึกเกลียดผมที่มีจิตใจอย่างนี้อีกครับ รู้สึกไม่ชอบตัวเองอีก 한국에 돌아갈 때는 내가 멋진 간증을 가진
멋진 선교사가 되고 싶었는데 ตอนที่ผมกลับไปที่ประเทศเกาหลีอยากจะเป็นมิชชันนารีที่มีคำพยานที่ดีกลับไปครับ 하나님은 저를 너무 부끄럽고 창피한 사람으로 만드시는 แต่ 거예요. พระเจ้าทรงทำให้ผมกลายเป็นคนที่น่าอายมากครับ 여러분 그런데 이 두 명의 정탐꾼이 귀한 것이 있다면 แต่คนสอนแนมสองคนนี้สิ่งที่เขามีค่าก็คือ 자기 당한 일을 다 이야기하고 자기 얼마나 부끄러운 사람인지를 이야기하지만 พวกเขาพูดนะครับพูดว่าพวกเขาเป็นคนที่น่าอายมากขนาดไหนแล้วได้รับความอับอายมากขนาดไหน 그 뒤에 그 입술에서 나오는 말은 놀라운 말을 하더라고요. แต่หลังจากนั้นครับคำที่ออกมาจากริมฝีปากของพวกเขาเป็นคำที่อัศจรรย์มากครับ 자기 이야기를 하지 않고 ไม่พูดเรื่องของตัวเอง 자기의 감정에서 나온 이야기를 하지 않고 ไม่ได้พูดเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากอารมณ์ของตัวเอง 하나님께서 주신 약속 그대로를 이야기하더라. แต่พูดตามพระสัญญาที่ได้รับจากพระเจ้าครับ 정말 하나님은 우리에게 그들 백성들을 다 붙이셨습니다. พระเจ้าทรงมอบประชาชนเหล่านี้ไว้กับเราแล้วจริง 그 말씀을 이야기하더라는 것입니다. ๆ พูดพระคำครับ 여러분 하나님의 종은 하나님의 말씀을 대언하는 사람이지 พระเจ้าของพระเจ้าเป็นผู้ที่เป็นพยานถึงพระคำของพระเจ้าครับ 자기 이야기를 하는 사람이 아니더라고요. ไม่ได้เป็นผู้ที่พูดถึงเรื่องของตัวเองครับ 저는 오랫동안 하나님의 종의 위치에 있지 않고 เป็นเวลานานมากครับที่ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของผู้รับใช้ของพระเจ้า 내 이야기, 내 감정, 정말 저는 그걸 크게 여겼던 사람이에요. ผมเป็นคนหนึ่งครับที่คิดว่าเรื่องของผมอารมณ์ของผมเป็นสิ่งที่ใหญ่มากครับ 여러분 성경에는 여호수아가 보냈던 이 두 명의 정탐꾼에 대해서 이야기를 하시면서 ในพระคัมภีร์พูดถึงคนสอดแนมสองคนนี้ที่โยชูวาส่งไป 이 축복을 받은 이 두 명의 정탐꾼이라고 얘기를 하십니다. แล้วก็ได้บอกว่าเป็นคนสอดแนมสองคนที่ได้รับพระพรครับ 모세가 보냈던 12명의 정탐꾼 중에 10명은 어떤 사람이었습니까? ในคนสอดแนม12 คนที่โยชูวาที่ส่งไป10 คนเป็นคนแบบไหนครับ 진짜 제가 볼 때 스파이다운 스파이는 그 모세가 보냈던 10명의 정탐꾼 같아요. ผมว่าสปายที่เหมือนสปายจริงๆคือคนสอดแนม10 คนนั้นครับ 정말 보는 것이 정확했고 판단이 정확했지만 สิ่งที่เขามองเห็นนั้นชัดเจนและการตัดสินนั้นชัดเจนครับ 그들이 말하는 것도 정확한 사실적인 이야기를 했지만 และสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นพูดถึงความเป็นจริงครับ 결국 그들은 자기의 감정과 자기의 느낌과 자기 이야기를 했지 แต่สุดท้ายพวกเขาพูดถึงอารมณ์ของตัวเองความรู้สึกของตัวเองเรื่องของตัวเองครับ 하나님의 약속을 믿는 믿음으로 이야기한 건 아니더라. แต่ไม่ได้พูดด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระสัญญาของพระ 하나님이 เจ้าค 쓰시는 รับ 사람은 คนที่พระเจ้าทรงใช้ 말씀을 믿는 믿음을 가진 사람이고 คือคนที่มีความเชื่อที่เชื่อในพระคำครับ 말씀하신 그대로 이루실 것을 믿는 그 사람을 통해서 และโดยผ่านทางคนนั้นที่เชื่อว่าจะเป็นไปตามพระคำนั้น 하나님은 생명을 구원하는 일을 하신다는 พ 것입니다. ระเจ้าทรงทำงานที่ช่วยชีวิตโดยผ่าน 저와 ทาง 여러분이 เขา 그 믿음을 갖는다면 ถ้าผมกับทุกท่านได้มีความเชื่อนี้ 우리를 통해서 하나님이 생명을 구원하시는 그 놀라운 역사를 이루실 걸 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำงานที่ให้มีชีวิตได้เกิดขึ้นโดยผ่านทางผมและทุกท่านครับ 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ 여기까지 말씀을 제가 วันนี้ก็ขอเท่านี้นะครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 참 저희들은 부족하고 형편없는 사람들이지만 พวกเราเป็นผู้ที่บกพร่องและขาดแคลน 우리를 통해서 일을 하기를 원하시는 하나님을 생각할 때 감사를 드립니다. แต่เมื่อนึกถึงพระเจ้าที่พระเจ้าที่อยากจะทำงานโดยผ่านทางเรารู้สึกขอบคุณกับพระเจ้านะ 우리의 모습과 상관없이 โดยไม่เกี่ยวข้องกับสภาพของเรา 하나님께서 교회와 종에게 허락하신 그 약속을 우리를 통해서 이루시는 것을 감사드립니다. ขอบคุณที่พระเจ้าทรงโปรดทำให้พระสัญญานั้นเป็นจริงโดยผ่านทางพวกเราโดยผ่านทางคริสตจักรและพระพระเจ้า 또 이 태국 교회와 형제자매를 통해서 และโดยผ่านทางคริสตจักรที่ประเทศไทยและโดยผ่านทางพี่น้อง 하나님의 ประเทศ 뜻을 ไทย 이루실 것을 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดทำให้พระประสงค์ของพระเจ้านั้นเป็นจริงครับ 감사드리고 예수님 이름으로 รู้สึก 기도드렸습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 예, 감사합니다. ครับขอบคุณมากครับ